ถ้าอยากให้แฟนของเราอะครับจำไปจนวันตายเรื่องการมีเพศสัมพันธ์ทำยังไงครับอาจารย์ไม่ว่าหญิงหรือชายถูกกระตุ้น2สปอตพร้อมๆกันและเสร็จ2สปอตพร้อมๆกันโอ้โหมันมหัศจรรย์มากเป็นเหมือนพลุแตกเลยนะอยากจำเลยครับ ของผู้ชายบ้างช่วงอยู่ระหว่างตัวถุงอัณฑะกับรูทวารถ้ากดให้ดีๆเนี่ยเขาเรียกว่าบิลเลียนดอลลาร์พอยต์ผู้หญิงอะไปถึงจุดสุดยอดของเขายังไงบ้างครับการใช้นิ้วอะเป็นสิ่งที่ดีสุดเลยของผู้หญิงครับตัวหลักการคือต้องมีการกระตุ้นที่แฟนขอสอดใส่ประตูหลังของผู้หญิงเนี่ยแฟนเป็นเกย์หรือเปล่าคะได้คำตอบทันทีว่ารสนิยมทางเพศแบบไหนที่เรียกว่ามันแปลกเกินไปแล้วเจอมาหนักๆสุดคือปลาไหลมันสั่นไงทักษะในการมีเพศสัมพันธ์หรือเซ็กที่ดีเนี่ยคืออะไรครับหลายๆคนคงคิดว่าเรื่องของท่าลีลาต่างๆขนาดเชื่อไหมคะว่าคำตอบที่ดีที่สุดก็คือคำว่าสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dr. Talk Podcast ที่หมอและผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพจะมาพูดคุยประเด็นเรื่องสุขภาพต่างๆทางช่อง 06อยู่กับผมหมอจิมมี่แพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านเวชศาสตร์ป้องกันถ้าชอบคอนเทนต์สุขภาพแนวนี้และคิดว่ามีประโยชน์ฝากกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้หมอและทีมงานด้วยนะครับขอบคุณครับนิยามคำว่ารักในยุคนี้ไม่ได้จำกัดอยู่ที่เพศสภาพแต่เป็นเพราะเรารักใครสักคนในแบบที่เขาเป็นจริงๆมีเรื่องหนึ่งครับที่หลายๆคนอาจจะละเลยเพราะเกิดจากความเขินอายนั่นก็คือการมีเซ็กที่ดีและมีคุณภาพเพราะความสุขไม่ได้จำกัดอยู่ในรูปแบบเดิมๆแต่รวมไปถึงการมีกิจกรรมทางด้านประตูหลังการใช้มือหรือการใช้ปากซึ่งหลายๆคนเนี่ยยังมีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนอาจจะเป็นอันตรายหรือติดเชื้อโดยไม่รู้ตัววันนี้เราจะมาเคลียร์ทุกประเด็นกันนะครับและแนะนำเทคนิคต่างๆและอัพเลเวลเซ็กของคุณให้ดีและสมบูรณ์มากกว่าเดิม EP นี้ผมก็เลยเชิญอาจารย์ของผมนะครับซึ่งเป็นอาจารย์และเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านวิทยาศาสตร์ทางเพศคนแรกของประเทศไทยนะครับอาจารย์สวัสดีครับหมอนะครับหมอติวุฒิครับเป็นแพทย์เฉพาะทางเวชศาสตร์ทางเพศครับอยู่ที่คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับโอ้อาจารย์ผมเคยเจออาจารย์มาก่อนได้เรียนเกี่ยวกับทางด้านเวชศาสตร์ทางเพศมานะครับฝากอาจารย์อธิบายหน่อยครับว่าเวชศาสตร์ทางเพศหลายๆคนยังงงทางเพศมันคืออะไรมันเหมาะสมหรือว่ามันไว้ใช้ทำอะไรอะครับเอาง่ายๆนะครับแพทย์เวชศาสตร์ทางเพศก็คือแพทย์ดูแลเรื่องสุขภาพของทุกเพศและดูสุขภาพทุกเรื่องเพศนั่นเองนะครับของทุกเพศคืออย่างเช่นว่าของชายของหญิงและบุคคลเพศหลากหลายทุกเรื่องเพศคือเช่นเรื่องของเพศสัมพันธ์เพศสภาพเพศวิถีอวัยวะเพศอย่างนี้เป็นต้นนะครับจริงๆมีความหลากหลายความกว้างของเรื่องของปัญหาทางเพศด้วยซึ่งผมได้ยินมาว่าทางด้านเวชศาสตร์ทางเพศเนี่ยแพทยสภาเพิ่งได้รับรองเองถูกไหมครับใช่แล้วใช่ครับในปี2566ที่ผ่านมาแล้วปีหนึ่งเนี่ยผลิตแพทย์แค่4คนเท่านั้นใช่ครับอาจารย์เป็นหนึ่งในนั้นนี่ถือว่าหาตัวยากจริงๆนะครับเพราะตอนนี้ไม่เป็นสิ่งที่แพทยสภารับรองนะครับว่าเป็นได้นะครับเรียกว่า sexual medicine นะหรือว่าเวชศาสตร์ทางเพศเนี่ยต้องเป็น fellowship หรือว่าเป็นแพทย์ประจำบ้านต่อยอดด้วยนะครับและถ้าหลายๆคนอยากจะแบบไปหาอาจารย์หรือหมอทางด้านวิทยาศาสตร์ทางเพศสามารถไปหาได้ที่ไหนครับครับก็ถึงที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติก็ได้นะครับมีคลินิกสุขภาพเพศอยู่นะฮะถ้าส่วนตัวก็มีเรื่องของศูนย์สุขภาพเพศกรุงเทพหรือว่า Bangkok Sexual Health Center นะครับแต่แน่ๆคือฝากติดตามก่อนนะครับคือเรื่องของเรื่องเล่าพี่หมอหรือว่า Dr. Story ในทุกแพลตฟอร์มเลยครับได้ครับนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาเคลียร์ทุกประเด็นกันแล้วเดี๋ยวหวังว่าอาจารย์จะมาแนะนำท่าถึงจุดสุดยอดได้ใช่ไหมครับได้ครับยินดีครับขอบคุณครับแบบมันๆด้วยใช่ไหมวันนี้ได้ครับคราวนี้ผมไปเจอข้อมูลมาว่ามนุษย์เราเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งครับพอหมดวัยสืบพันธุ์แล้วเนี่ยเราก็ยังมีความสุขกับเรื่องของเซ็กส์หรือเรื่องของเพศได้อันนี้หมายความว่าเซ็กส์มันมีความหมายมากกว่าการมีลูกหรือเปล่าครับอาจารย์ใช่ครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามองเรื่องของทฤษฎีวิวัฒนาการนะครับเรามองเรื่องของการมีลูกอย่างเช่นเรื่องของสัตว์ต่างๆนะครับจริงๆมันพัฒนาการมานะอย่างเช่นว่าเรื่องของคนเนี่ยเรายืนได้นะฮะอย่างเช่นว่าของสัตว์เนี่ยต้องคลาน4ขาเรายืนได้เรามีวิวัฒนาการที่สูงกว่าเช่นเดียวกับเรื่องของการกินสมัยก่อนเนี่ยคนเราก็หาอาหารเพื่อประทังชีวิตตอนนี้เราหาอาหารเพื่อให้มีความสุขใจในการกินแต่ละอย่างเลือกสรรถูกไหมครับเช่นเดียวกับเซ็กส์ก็ไม่ใช่เพื่อเรื่องของการมีลูกแล้วปัจจุบันเนี่ยจะเป็นเรื่องของความสุขความเสียวนะครับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในครอบครัวได้ด้วยถ้าพี่มีวงกลมนี่คือวงกลมของเซ็กส์นะครับกับเรื่องความรักบางทีมันแยกกันนะอย่างเซ็กส์เพื่อความสุขของเราก็ได้นะครับความรักอย่างเช่นรักพ่อรักแม่พี่น้องต่างๆหรือว่ารักคู่ครองกันก็ได้นะครับนั้นอาจจะแยกกันได้บางครั้งถ้ามันเคลื่อนกันมาแล้วมันมาโอเวอร์แลปกันตรงกลางนะครับจริงๆอาจจะมีเซ็กส์เรื่องของความสุขอย่างเดียวหรือรวมกันเป็นเซ็กส์กับความรักเราก็เรียกว่า make love ครับแทนคำว่า have sex ในประโยคก็จะมีเรื่องอื่นอีกหลายอย่างเลยยกตัวอย่างเช่นในเรื่องของสุขภาพนะเช่นปัจจุบันเซ็กส์ก็เป็นเรื่องของสุขภาพร่างกายและจิตใจมีการวิจัยนะครับพบว่าอย่างเช่นการมีเซ็กเนี่ยสมมติในผู้ชายอย่างเงี้ยถ้าเกิดมีเซ็กหรือบวกช่วยตัวเองก็ได้นะที่มีการหลั่งน้ำอสุจิเกิน21ครั้งนี่จะคือ12 ถึง 21 ครั้งต่อเดือนเนี่ยป้องกันเรื่องของมะเร็งต่อมลูกหมากนี่คือเป็นจริงละ
นะครับเรื่องอื่นด้วยอย่างเช่นเรื่องของสุขภาพร่างกายอื่นเช่นป้องกันโรคหัวใจตอนอายุมากขึ้นเพราะเหมือนออกกำลังกายนะครับมีครั้งหนึ่ง0.5 กิโลแคลอรี่ต่อนาทีเลยคิดดูสิว่าถ้าครึ่ง30 นาทีครึ่งชั่วโมง 150 กิโลแคลอรี่เท่ากับคุณหมอจิมมี่วิ่งเหยาะๆสักประมาณ20 นาทีได้อย่างเงี้ยนะครับรวมทั้งเรื่องของการหลับดีขึ้นการซึมเศร้าน้อยลงทั้งทางร่างกายและจิตใจนะครับแต่ปัจจุบันนี้เนี่ยเรามีการวิจัยนะครับเรียกว่า sexual health for overall wellness แปลว่าถ้าสุขภาพทางเพศที่ดีของตัวเองก็ได้นะครับหรือของครอบครัวเนี่ยเราพบว่าเรื่อง wellness อื่นๆดีหมดเลยเช่นเรื่องของความอยากมีชีวิตคู่ความอยากทำงานทำการเข้ามองไปถึงเรื่องของ financial well-being ด้วยนะฮะว่าดีขึ้นด้วยนั่นจริงๆเนี่ยถ้าสุขภาพเพศที่ดีและมีคุณภาพเนี่ยมีผลหลายๆอย่างเลยอย่างเมื่อกี้อาจารย์ที่พูดบอกว่าเรื่องของผู้ชายที่ช่วยตัวเองการหลังเนี่ยช่วยส่งเสริมเรื่องของสุขภาพแล้วถ้าผู้หญิงนะครับมันเหมือนผู้ชายด้วยไหมครับผู้หญิงก็อีกหลายอย่างครับอย่างเช่นว่าป้องกันการหย่อนยานนะครับอย่างเช่นว่าถ้ารู้มากขึ้นหรือว่าถ้าเกิดว่าวัยทองบางทีมีภาวะมดลูกหย่อนหรือไอจามปัสสาวะเล็ดอันนี้เป็นการป้องกันด้วยเพราะกล้ามเนื้อก็จะมีการหดรัดตัวที่ดีขึ้นโดยเฉพาะถ้าถึงจุดสุดยอดก็มีโอกาสที่จะเกิดเรื่องของการหดรัดตัวของกล้ามเนื้อต่างๆได้นะครับอย่างเมื่อกี้อาจารย์บอกผู้ชายเนี่ย21 ครั้งต่อเดือนแล้วผู้หญิงมันมีตัวเลขบ้างไหมครับผู้หญิงไม่มีตัวเลขชัดขนาดนี้เพราะว่าผู้ชายจะมีความชัดเพราะมีการหลั่งน้ำเชื้อหรือว่าน้ำสุจินะครับผู้หญิงอาจจะมีน้ำได้นะครับถ้าเป็น G-spot orgasm แต่จริงๆจะดูคนละแบบกันและอีกอย่างหนึ่งเชื่อไหมครับว่าผู้หญิงเนี่ยจะไม่ค่อยในเรื่องของการถึงจุดสุดยอดเหมือนของผู้ชายมักจะในเรื่องของความพึงพอใจฉะนั้นถ้าพึงพอใจถึงแม้จะถึงจุดสุดยอดหรือไม่ถึงก็ตามมีคุณค่าเท่ากันเช่นมีการหลั่งโดพามีนหรือฮอร์โมนที่ดีออกมาสร้างความสุขในชีวิตและครอบครัวเช่นเดียวกันครับครับแล้วอย่างคำว่าเซ็กซ์เนี่ยมันจำเป็นต้องถึงจุดสุดยอดทุกครั้งไหมครับผู้หญิงอาจารย์บอกเมื่อกี้แล้วว่าไม่จำเป็นผู้ชายมันจำเป็นไหมครับจริงๆไม่จำเป็นจริงๆปัจจุบันเนี่ยทางวิทยาศาสตร์ทางเพศเนี่ยถ้าเรามินิมัลนะหรือว่าเราพยายามลดความสำคัญของจุดสุดยอดด้วยเนี่ยยิ่งดีใหญ่เลยนะครับทำให้คู่เนี่ยดีกันด้วยเพราะปัจจุบันที่พี่พบมาเนี่ยคือปัญหาอย่างเช่นว่าการไม่สอดคล้องในระหว่างคู่เช่นคนนึงต้องการขนาดนี้คนนึงต้องการน้อยลงนะฮะบางคนก็หาว่าคนนี้ต้องการน้อยเกินไปไม่คิดว่าคนนี้มากเกินไปจริงอาจจะเท่ากันก็ได้นะแต่จริงๆเป็นปัญหาของชีวิตคู่ไงถ้าอยู่คนเดียวเขาอาจจะไม่เกิดปัญหานะพออยู่กับคู่เลยเกิดปัญหานะครับบางทีอาจจะน้อยจริงก็ได้อาจจะเยอะจริงก็ได้แต่ว่าเราจะช่วยดูว่าเป็นอย่างไรแต่ถ้าเกิดว่าเขาเห็นความสำคัญของการถึงจุดยอดลดน้อยลงและความพึงพอใจที่มากขึ้นเนี่ยอันนี้ทำให้การสอดคล้องกันดีขึ้นด้วยนะครับแล้วอย่างในปัจจุบันคำว่าเซ็กเนี่ยมันคือการสอดใส่อย่างเดียวหรือเปล่าครับหรือว่าอย่างอื่นก็เราเรียกว่าถือว่าเป็นเซ็กส์เหมือนกันนะครับใช่ครับจริงๆแล้วเนี่ยอยากให้เห็นความสำคัญของเซ็กส์แบบไม่สอดใส่ด้วยนะจริงๆถ้าเราแบ่งก็จะเป็นเรื่องของ foreplay interplay afterplay foreplay คือช่วงก่อนมีเซ็กส์เช่นเล้าโลมคนไทยขาดเยอะถ้าลมที่ดีนานพอกระตุ้นความรู้สึกที่ดีใช่ไหมครับอารมณ์ร่วมมาการผ่อนคลายมากขึ้นนะครับอย่างผู้หญิงก็น้ำหล่อลื่นมาเพราะจำเป็นสำหรับผู้หญิงใช่ไหมครับแล้วก็ลดความกังวลใจที่เรากังวลไงเราจะแข็งไหมหรือว่าผู้หญิงกังวลจะเจ็บไหมถ้า foreplay ที่ดีก็ช่วยได้ interplay นี่แหละที่หมอจิมมี่ถามว่าต้องสอดใส่อย่างเดียวหรือเปล่าความจริงคือไม่จำเป็นนะครับหลายๆคนถ้าภายนอกได้ดีพอกันเนี่ยจริงๆทดแทนได้เลยนะครับหรือถ้าเป็นคู่ที่สอดใส่แล้วเจ็บหรือสอดใส่ยากเนี่ยภายนอกยิ่งดีใหญ่แต่จริงๆแล้วก็สามารถช่วยเรื่องของการสอดใส่ได้นะครับหลักการคือขึ้นกับว่าเห็นความสำคัญหรือว่ามีเป้าหมายอย่างไรและสุดท้ายอย่าลืมสุดท้ายคำว่า after play ก็คือหลังจากนั้นหลายคนเนี่ยพอเสร็จภารกิจปุ๊บแยกย้ายจบฉันเสร็จแล้วใช่ละแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้ามี after play นะปัจจุบันมีคำใหม่เรียกว่า after care trend ก็คือการดูแลหลังจากที่เสร็จภารกิจการดูแลยังไงครับการพูดคุยกันขอบคุณนะขอบคุณหน่อยหรือใช่หรือเป็นการสำรวจกันนะครับเป็นยังไงบ้างเงี้ยนะครับสบายดีไหมใช่หรืออาจจะมีการนวดนิดๆหรือมีการให้ขนมหวานอะไรต่างๆที่ดูแลกันนิดนึงจริงๆสักไม่กี่นาทีกันนะครับแต่ความรู้สึกดีๆมันมานะครับมันจะเกิด intimacy สำหรับครั้งหน้าด้วยแล้วสำหรับคู่ที่เขาไม่มีเซ็กกันเนี่ยอันนี้ถือว่าเขายังมีความรักซึ่งกันและกันไหมหรือว่ามันไม่จำเป็นครับเรื่องการมีเซ็กสำหรับชีวิตคู่ครับขึ้นกับ mindset เลยว่าเป็นยังไงนะครับบางคู่เนี่ยถ้า mindset ว่ามีความสำคัญมากอาจจะเกิดปัญหาระหว่างคู่จริงแต่บางคู่นะครับสมมติว่าตอนแรกมีเซ็กกันไปเรื่อยๆสังเกตไหมว่าพ่อแม่เราผู้ใหญ่อยู่ด้วยกันกลายเป็นว่าไม่มีเซ็กเลยบางคนนอนคนละห้องด้วยรักกันจนแก่ใช่ไหมครับทำได้ยังไงพี่ขอมี3วงกลมตัวเนี้ยนี่วงกลมเซ็กนะหรืออาจจะเรียกว่าเป็น passion วงกลมนี้เรียกว่า intimacy คือผูกพันใกล้ชิดวงกลมนี้คือ commitment ถ้าเกิดไม่มีเซ็กละคือ passion หายละ
หลงไหลเสน่หาเริ่มหายกันนะครับและอยู่ด้วยกันเรื่องของ intimacy ก็คือเรื่องของผูกพันนะครับและ commitment คือฉันรักเธอจนตายจะอยู่ด้วยกันจนแก่ตายอย่างน้อยที่สุดเขามีความรักกันนะ2องค์ประกอบเนี่ยในสามเหลี่ยมความรักของสเติร์นเบิร์กเนี่ยเรียกว่า companionate love ก็คือรักกันฉันเพื่อนคู่ชีวิตเขาอยู่ได้จนแก่นะครับอีกอย่างหนึ่งที่พี่อยากจะยกตัวอย่างนะครับกรณีเรื่องของเป็นวิถีทางเพศของคนหนึ่งเรียกว่า asexual เช่นบางคนเนี่ยไม่ชอบการมีเซ็กส์แต่ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีรักเขาอาจจะรักอยู่ด้วยกันแต่ขออย่างเดียวคือยอมรับในเพศวิถีหรือว่าวิถีทางเพศของฉันคือฉัน asexuality เนี่ยก็อาจจะอยู่ได้นะครับด้วยความสุขที่ไม่ต้องมีเซ็กส์ฉะนั้นไม่มีความหลากหลายของคนที่ไม่มีเซ็กส์และอยู่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดปัญหาเช่นมีคู่แล้วคนหนึ่งไม่ต้องการมีเซ็กส์แล้วไม่สอดคล้องกันก็คือเกิดเรื่องของ sexual desire discrepancy ในระหว่างคู่เนี่ยอันเนี้ยปรึกษาแพทย์ดีกว่าคือคนนึงแบบต้องการอีกคนนึงไม่เอาละไม่ไหวแล้วอันนี้ให้ไปปรึกษาแพทย์ดีกว่าจะได้มาหาลองวิธีปรับเรียนรู้ซึ่งกันและกันและแก้ไขปัญหาครอบครัวกันจะได้ไม่มีปัญหาระยะยาวเรื่องของความสัมพันธ์นะครับเพราะถ้ามีปัญหาความสัมพันธ์แล้วเนี่ยเวลามาปรึกษาเนี่ยเลเยอร์มันหนักนะปกติเลเยอร์เนี่ยถ้าเกิดมีปัญหาเรื่องของการขาดอารมณ์หรือความต้องการทางเพศเราจะได้แก้แค่ตรงนั้นถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดเป็นปัญหาความสัมพันธ์ที่ทะเลาะกันมี couple conflict อย่างเงี้ยการแก้ปัญหามันต้องมีเลเยอร์อื่นๆมาเกี่ยวข้องโอเคครับนี่ผมขอย้อนกลับมาเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์นะครับการเพศสัมพันธ์เมื่อกี้เราพูดไปแล้วมันอาจจะถึงจุดสุดยอดทำไมครับทำให้เราปลดปล่อยความสุขอะไรต่างๆออกมาจุดสุดยอดเนี่ยมันมีถึง20จุดกันเลยเหรอครับอาจารย์หมอจะไม่เคยได้ยินไหมครับว่าเพศไปถึง18เพศแต่พอเราเรียน LGBTQ+ ต่างๆเนี่ยอาจจะไม่ถึงก็ได้เช่นเดียวกับในเรื่องของ20แบบถ้าเกิดแบ่งจริงๆอาจจะ20หรือเกิน20ก็ได้นะครับแต่พี่แบ่งแบบนี้ดีกว่าขอแบ่งเป็นหญิงเป็นชายก่อนนะครับตามอวัยวะเพศนะครับแล้วก็แบ่งตามสปอตต่างๆนะครับแล้วก็แบ่งตามรูปแบบนะครับเช่นรูปแบบทั่วไปหรือรูปแบบที่เป็น ESR หรือว่า Extended Sexual Response เช่นมีการถึงจุดยอดแบบที่ดีกว่าและรูปแบบที่เป็น multiple orgasm นะครับฉะนั้นเนี่ยเรามาแบ่งเป็นเพศก่อนหญิงชายเนาะหญิงเนี่ยไฮไลท์เลยนะจะบอกให้ นะครับเพราะหญิงเนี่ยสปอตเยอะมากจริงๆพวกเราเป็นชายต้องอิจฉาผู้หญิงนั้นเนี่ยสปอตเยอะมากนะครับจุดเยอะอย่างเช่นจุดหนึ่งคือตัว C เนี่ยก็คือคลิตอริสเนี่ยส่วนใหญ่ 80-90% ก็จะเป็นเสร็จจากคลิตอริสเรียกว่าคลิตอริส oriented orgasm เหมือนพวกเราเสร็จจากตัวองคชาตน้องชายอย่างเงี้ยนะครับเพราะเป็นอวัยวะเดียวกันตอนเป็นตัวอ่อนก็คือฟาลัสนะครับทีนี้เนี่ยจริงๆปัจจุบันพี่ขอเน้นนิดนึงว่าตัวคลิตอริสอย่างเดียวไม่สำคัญเท่ากับ CUV complex ก็คือคลิตอริสเรามาด้านล่างคือยูริทราแปลว่ารูท่อปัสสาวะข้างๆสองอาจจะมีสปอตอยู่เรียกว่า U spot นะครับข้างในจะเป็นต่อมครับเรียกว่าต่อมสกินส์นะครับหรือว่าต่อมที่สร้างน้ำออกมาอันหนึ่งนะครับส่วนข้างล่างสุด V เนี่ยคือวาไจนาแปลว่าช่องคลอดคือปากช่องคลอดส่วนหน้าสุดและเป็นส่วนข้างบนนะครับรวมกันเรียกว่า CUV complex ถ้ากระตุ้นตรงเนี้ยเช่น oral sex ตรง U spot เนี่ยเพราะว่าผู้หญิงชอบนะจะมีการตอบสนองทางเพศได้อย่างค่อนข้างดีน้ำระเลื่อนออกดีนะครับมีการโต้เร้าต่างๆที่ดีขึ้นและกระตุ้นให้มากขึ้นเสร็จแล้วคลิตอริสจะเริ่มแข็งตัวเมื่อน้ำเลื่อนออกทีนี้แหละพอกระตุ้นโดยตรงที่คลิตอริสอาจจะไม่ค่อยเจ็บและกระตุ้นต่อเนื่องที่บริเวณ CUV complex อาจจะมีโอกาสเสร็จได้มากขึ้นนะครับนี่อันแรกเลยนะครับทีนี้อันที่2เนี่ยเสร็จแบบ G spot อันนี้ต้องเข้าไปข้างในหน่อยหนึ่งนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะคนละแบบกันนะครับถ้าเสร็จได้เนี่ยจะเป็นแบบ whole body orgasm คิดดูเสร็จทั้งร่างกายสั่นทั้งตัวจะขนาดไหนกล้ามเนื้อถ้าเป็นของเสร็จจาก CUV complex เนี่ยมันจะเป็นที่ตรงบริเวณของปากช่องคลอดเนาะเป็นการขมิบตัวนั้นคือขมิบตัวทั้งตัวเลยกระตุกตัวเลยนะครับหลายคนถ้าทำได้เนี่ยก็จะพึงพอใจแต่พบว่าอาจทำได้ไม่เกิน 50% ของผู้หญิงนะครับบางคนบอกไม่เคยอาจจะชอบมากในตอนหลังนะครับทีนี้ยังมีส่วนอื่นอีกครับเช่น A spot จะเป็นส่วนที่สุดของช่องคลอดส่วนหน้านะครับตรงที่อยู่หน้าต่อปากมดลูกนะครับถ้าโดนตรงนั้นเนี่ยบางทีอาจจะเสร็จจากเรื่องของมดลูกกับปากมดลูกเป็นการหดรัดตัวแบบนี้นะครับก็มีความหลากหลายละด้วยวิธีทางนะครับของผู้ชายบ้างผู้ชายหลักคือตัวพีนิสก็คือน้องชายก็เหมือนกับผู้ชายทุกคนรู้กันนะครับถัดแล้วจะเสร็จพร้อมกับเรื่องของการหลั่งน้ำอสุจินะผู้ชายจะมีความแตกต่างกับของหญิงนะครับส่วนอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของ prostate ก็คือ G spot ของชายนั่นเองนะครับอันนี้อาจจะโดนทางทวารหนักนะครับหรือบางทีกระตุ้นตรงบริเวณของฝีเย็บก็ได้นะฝีเย็บของชายนะครับก็คือช่วงอยู่ระหว่างตัวถุงอัณฑะกับรูทวารนะครับถ้ากดให้ดีๆเนี่ยไม่มีศัพท์เรียกด้วยนะเขาเรียกว่า$1 billion point $1 billion ไม่ใช่มิลเลียนนะบิลเลียนเลยนะ
billion point แต่กดให้ตรงนะครับมันจะมีกว่าโดนถึงต่อมลูกหมากตรงนี้แยกกันได้ด้วยนะครับว่าเสร็จอาจจะไม่เหมือนกันนะครับทีนี้เนี่ยพี่พูดว่า ESR เนี่ยแปลว่า extended sexual response คือการตอบสนองที่มากกว่าเดิมเช่นถ้าบังเอิญแต่ละคนไม่ว่าหญิงหรือชายเนี่ยถูกกระตุ้น2สปอตพร้อมๆกันและเสร็จ2สปอตพร้อมๆกันนะครับถ้าใครเคยลองนะต้องลองก่อนเช่นชายเนี่ยอาจจะลองทางต่อมลูกหมากก่อนแต่ต้องลองเสร็จต่อมลูกหมากให้ได้นะเช่นน้องชายยังไม่แข็งแต่เสร็จได้น้ำออกมาได้แต่น้องยังไม่แข็งและอาจจะลองเสร็จจากตัวน้องชายซึ่งส่วนใหญ่เรารู้กันอยู่แล้วและอาจจะโดนทางทวารหนักและเสร็จพร้อมกันนะครับหรือฝ่ายหญิงเสร็จพร้อมกันระหว่าง G spot กับ CGV complex กับ clitoris อย่างเงี้ยนะครับเรียกว่า ESR จะเกิดอันนึงครับเราเรียกว่า orgasmic consciousness แปลว่าจำจนวันตายนะครับแปลว่า orgasmic ก็แปลว่า orgasm ใช่ไหม consciousness คือมีสติคือการรับรู้เราจะรู้ว่าโอ้โหมันมหัศจรรย์มากไปกว่านั้นนะครับอยากจำเลยครับ สุดท้ายนะหมอจิมมี่เราเรียกว่า multiple ใช่ไหมคือการเกิดซ้ำ multiple orgasm อันเนี้ยในหญิงโอกาสสูงกว่าใช่ไหมครับเป็นรอบ2รอบ3นะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งของหญิงจะไม่มีส่วนที่เรียกว่า refractory period เช่นบางทีมันไม่ค่อยดื้อมันต่อได้เลยนะครับฝ่ายผู้ชายเนี่ยโอกาสดื้อจะสูงคือเช่นต้องพักก่อนเพราะจะมีการคั่งของเลือดที่บริเวณองคชาตจะใช้ปริมาณเลือดมากกว่าของฝ่ายหญิงนะครับนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดตรงนี้ได้ความสุขก็จะอีกคนละแบบกันอย่างของผู้หญิงเมื่อกี้อาจารย์บอก refractory period เนี่ยคือสั้นที่สุดนี่มันกี่วิเป็นนาทีหรือเป็นยังไงใช่ของผู้หญิงเนี่ยเราถือว่าไม่มีถ้ามีเขาเป็นแค่หลักวินาทีฝ่ายชายถือว่ามีอาจจะเป็นหลักนาทีหรือหลักชั่วโมงหรือหลักวันขึ้นกับอายุและสุขภาพครับถ้าอายุมากขึ้นบางทีต้องพักเป็นชั่วโมงเลยนะครับถ้าอายุน้อยนะครับก็ต่อได้เลยหมอจะไม่อยากรู้ไหมครับว่าทำไมหญิงกับชายแตกต่างกันทางสรีระขนาดนี้ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเมื่อกี้อาจารย์อธิบายว่าเพราะว่าผู้ชายต้องฟื้นตัวอวัยวะเพศกลับขึ้นมาแข็งเท่าเดิมก่อนแล้วก็ต่อการสรีรวิทยาแตกต่างกันไปนะครับเรื่องหลอดเลือดอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเรื่องของฮอร์โมนนะครับเพราะช่วงที่มีความสุขตอนมีเซ็กส์เนี่ยโดพามีนออกมาเรื่อยๆมันก็อยากต่อแต่พอออร์แกซึมหรือว่าเสร็จแล้วเนี่ยเชื่อไหมครับฝ่ายชายเนี่ยโปรแลคตินหลั่งมามากไปหยุดมันไปหยุดเพราะมันเป็นโดพามีนแอนทากอนิสต์นะครับมันเลยหยุดปิดสวิตช์จุดเลยถ้าเป็นชายก็เลยเกิดภาวะที่เรียกว่าน้ำแตกแยกทางนะครับน้ำแตกแยกทางแต่อันนี้ของชายเลยใช่ไหมครับก็แบบเจอบ่อยมากจบทั้งคู่เลยครับafter care เลยไม่มีใน after play แทบจะไม่มีอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะนั้นเราทำได้ครับพยายาม after care กันของผู้หญิงอะครับเขามีหลั่งโพแลคตินไหมอะมีครับแต่เลเวลหรือปริมาณจะน้อยกว่านั้นการปิดสวิตช์จะน้อยกว่าทำให้เขารู้สึกว่าเขาต้องมีการพูดคุยกันหลังจากนั้นมีอะไรก็คุยกันหน่อยนะขอบคุณกันหน่อยนะอย่างเงี้ยนะครับเป็นการสร้าง emotional intimacy หรือว่าความผูกพันใกล้ชิดทางอารมณ์ด้วยและครั้งหน้าก็จะรู้สึกอยากจะมีเพศสัมพันธ์อีกเป็น reward system ในสมองได้เลยนะครับเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องการมีเพศสัมพันธ์ไปแล้วถ้าในมุมมองของอาจารย์ทักษะในการมีเพศสัมพันธ์หรือเซ็กที่ดีเนี่ยคืออะไรครับหลายๆคนคงคิดว่าเรื่องของท่าเรื่องของลีลาต่างๆซึ่งก็จริงนะครับหรือหลายคนคิดว่าเรื่องขนาดเนี่ยนะครับจริงๆคือไม่อยากจะให้คิดตรงนั้นเลยเชื่อไหมครับว่าคำตอบที่ดีที่สุดก็คือคำว่าการสื่อสารนะครับหรือเราเรียกว่า sexual communication การที่เขามีศักดิ์อย่างชัดเจนก็เพราะว่ามันมีความสำคัญมากนะครับหลายๆครั้งเนี่ยถึงแม้ว่าจะขนาดใหญ่ไม่ใหญ่ลักษณะกายภาพเป็นยังไงพึงพอใจขนาดไหนถ้าสื่อสารและพูดคุยกันทุกอย่างมันดีเองหรือทักษะต่างๆบางคนอาจจะไม่เก่งมาก่อนก็ได้นะครับแต่สื่อสารรู้จักพูดคุยกันอารมณ์ที่ไม่สอดคล้องกันนะครับความต้องการไม่ตรงกันถ้าพูดคุยกันบางทีเรื่องมันจบตั้งแต่ก่อนมาหาหมอเลยนะครับแต่หลายคนขาดการสื่อสารนะครับทีนี้บางทีมันพูดง่ายนะเช่นแค่สื่อสารแต่จริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมันเป็นเรื่องที่สมัยก่อนจำไหมครับว่าพ่อแม่เวลาคุยกับลูกไม่กล้าคุยเรื่องเพศเวลาไปหาหมอบอกถ้าเกิดเจ็บคอจะบอกลูกบอกหมอให้หมดเลยนะจะได้หายเจ็บแต่ว่าถ้าพูดเรื่องเพศก็อย่าพูดนะมันไม่ดีทำให้เวลาไปหาหมอก็ไม่กล้าพูดเรื่องเพศหรือเวลาเป็นคู่กันก็ไม่กล้าคุยเรื่องนี้นะครับทำให้ขาดการสื่อสารกันนี่พบมากๆนะครับในคนไทยเราทุกๆคนเลยครับเพราะฉะนั้นเปิดใจคุยกันครับแล้วมันอาจจะทำให้เรื่องของการมีเพศสัมพันธ์ของคุณดีขึ้นด้วยใช่ไหมครับใช่ครับคราวนี้ถ้าอยากให้แฟนของเราครับจำไปจนวันตายเรื่องการมีเพศสัมพันธ์ทำยังไงครับอาจารย์ค่อยๆทำค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าค่อยเป็นค่อยไปไม่จะเป็นต้องขนาดที่พี่พูดก็ได้นะว่าถึงหลายจุดพร้อมกันอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จำจนวันตายได้นะจริงๆมันมีคำหนึ่งคำว่า sacred sex เซ็กศักดิ์สิทธิ์ทำให้เกิดเซ็กศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาเลยเช่นเซ็กนั้นเนี่ย
เขารู้สึกดีกับเรามากเราอาจจะเล้าโลมเขาค่อยๆเป็นค่อยๆไปแค่เสร็จเบาๆแต่เพิ่งพอใจอาจจะจำจนวันตายเหมือนเราบูชาเขาอย่างเงี้ยใช่โอ้ใช่แต่ว่าบูชาใช่ไหมใช่แต่ถ้าเกิดจะสามารถทำได้ขนาดที่ว่าถึงหลายจุดพร้อมกันนี่คือเจ๋งมากเลยนะอาจจะยากนิดนึงต้องค่อยๆฝึกนะและผู้ฝ่ายรับเองก็ต้องฝึกเหมือนกันนะเช่นฉันต้องปลดปล่อยจากตรงนี้ให้ได้นะครับพี่ยกตัวอย่างได้เลยครับเรื่องของพี่เองอยากฟังไหมตรงเนี้ยได้เลยครับอาจารย์มันจะดีเหรอหมอเจมี่อันนี้มาเลยครับพี่มาพูดเรื่องสุขภาพให้คนอื่นฟังนะพูดเรื่องของตัวเองอะหรืออาจจะผิดรายการหรือเปล่าเนี่ยขนาดนี้แล้วครับอาจารย์หยุดไม่ได้โอครับเคยกตัวอย่างเช่นอย่างเงี้ยถ้าเกิดสมมติว่าเรามีเซ็กชายนะครับเป็นรุกเป็นรับถ้าเกิดเป็นฝ่ายรับอย่างเงี้ยกรณีถ้าเกิดว่าเรารับแล้วฝึกว่าเราถึงจุดจากต่อมลูกหมากแล้วจำว่าคือยังไงเช่นเราต้องปล่อยให้เขาทำไปเรื่อยๆนะครับแล้วเราเนี่ยเสร็จจากต่อมลูกหมากเช่นบางทีไม่ต้องแข็งตัวของน้องชายนะแล้วก็เสร็จได้เลยนะครับขณะเดียวกันบางครั้งเนี่ยเราก็เสร็จจากเราใช้มือทำให้น้องชายเสร็จเหมือนทั่วไปแล้วเราเอามาผสมกันนะครับแต่ต้องพร้อมๆกันด้วยนะและคนที่ฟังเราอยู่ถ้าเกิดเป็นชายที่ถูกรับได้เนี่ยอาจจะรู้สึกว่าฉันก็ทำได้แต่จริงๆอาจจะไม่ใช่2สปอตไงอาจจะคือโดนรับแต่เสร็จจากตัวน้องชายถูกไหมครับจริงๆโดนรับแล้วต้องเสร็จจากต่อมลูกหมากด้วยและเสร็จจากน้องชายด้วยฟีลลิ่งตอนที่เสร็จตอนนั้นนะเป็นเหมือนพลุแตกเลยนะแตกเลยเคยเวลาเห็นพลุไหมที่เวลางานปีใหม่ไม่ใช่พลุอันเดียวพลุเรียงเป็นแถบริมแม่น้ำเจ้าพระยามันระเบิดขึ้นมาหลากสีหลากสันขนาดนั้นเลยไอคอนสยามแพ้เลยไอคอนถูกทองโอเคใช่เลยครับแล้วพี่ก็จำจนวันตายแต่ว่ามันคือจังหวะทั้ง2สปอตต้องพร้อมกันมันคือต้องแบบกะเวลาใช่ครับแสดงว่าการฝึกก็ต้องทั้งฝ่ายรับฝ่ายรุกฝึกทั้งคู่แสดงว่าฝึกได้ยังไงครับหมอเจมี่ต้องสื่อสารกันด้วยนะส่วนหนึ่งถูกไหมครับอย่าพึ่งยังไม่ถึง ต้องบอกขนาดนี้ใช่ไหมพักก่อนอย่างนี้ใช่ไหมครับโอเคแต่ถ้าฝึกบ่อยๆบางทีดูจังหวะดูลีลาดูท่าทางหรือใช้ non verbal communication สื่อสารก็ยังได้เลยอย่างนี้เป็นต้นครับ5 อันดับปัญหาที่พบบ่อยที่สุดเรื่องของเพศสัมพันธ์มีอะไรบ้างครับขอพูดตัวนี้ก่อนนะครับว่าความจริงที่พี่พบกับความจริงในสังคมหรือโลกใบนี้ไม่เหมือนกันนะครับถ้า5 อันดับที่พี่พบอันดับ1ต้องบอกว่า ED หรือว่านกเขาไม่คันเนี่ยพบบ่อยสุดความจริงในชายนกเขาไม่คันไม่ใช่บ่อยสุดนะบ่อยสุดในชายคือเรื่องของหลังเร็วนะแต่มาหาเราน้อยกว่าเพราะเรื่องของ culture ไงเช่นอาจจะอายโดนเพื่อนขิงมาแล้วมาหาหมออย่างเงี้ยรู้สึกไม่ดีแต่เรื่องของ ED เนี่ยคือตอนแรกอาจจะดีอยู่แล้วพอเริ่มไม่ดีเนี่ยกล้ามาหาหมอไม่ตรงกันละถูกไหมครับเพราะนั้นอันดับแรกเนี่ยจะต้องตอบว่าหลังเร็วก่อนแล้วก็นกเขาไม่คันแล้วขาดอารมณ์นะครับในชายที่เรียนกันแบบนี้นะครับยิ่งไปกว่านั้นอีกใช่ไหมครับหมอจิมมี่เวลามาหาเราเนี่ยเราเห็นชายมาหาเราเยอะแยะเลยสุขภาพเพศชายจริงๆแล้วเนี่ยหญิงพบปัญหามากกว่าชายด้วยในโลกใบนี้หญิงพบถึง 30-40% ที่มีปัญหาสุขภาพเพศชายมี 20-30% แต่มาหาหมอน้อยกว่าเพราะ culture นั่นแหละที่ทำให้ผู้หญิงไม่กล้ามาพบหมอแต่ปัจจุบันก็ดีขึ้นแล้วครับหลายๆคนก็กล้าเปิดใจที่มาพบหมอได้นะครับแล้วของผู้หญิงเนี่ยส่วนมากปัญหาอะไรที่พบได้บ่อยโอเคท็อปฮิตนะครับคือเรื่องของการขาดอารมณ์นะครับเราเรียกว่าการขาดความสนใจหรือว่าความต้องการทางเพศนี่คือท็อปฮิตที่สุดเลยครับรองลงมานะครับมือนอกจากการวิจัยคือปัญหาไม่ถึงสุดยอดนะครับอันนี้เป็นอันดับ2อันดับ3คือเรื่องของปัญหาเจ็บและการสอดใส่แต่เมืองไทยข้อมูลไม่ตรงกันนะครับเมืองไทยข้อมูลเนี่ยอันดับแรกตรงกันคือเรื่องของขาดอารมณ์ขาดความต้องการทางเพศอันดับ2คือเรื่องของเจ็บและการสอดใส่นี่คือพบมากกว่าเรื่องจุดสุดยอดเนี่ยเราพบน้อยๆที่มาหาเราเพราะว่าบางทีบางคนรู้สึกว่าอาจจะไม่สำคัญนะครับไม่สนใจนะครับไม่ถึงก็ไม่เป็นไรอย่างเงี้ยนะครับบางคนรู้สึกว่ามันต้องมาขนาดนั้นนี่เหรอเรื่องของไม่ถึงสุดยอดแต่จริงๆทั้งหมดเนี่ยพี่จะบอกว่าขึ้นกับความพึงพอใจถ้าเราไม่ถึงและเราพอใจแล้วถือว่าไม่เป็นไรเช่นกันแต่ถ้าไม่ถึงและยังทุกข์ใจเนี่ยมาพบแพทย์ได้นะเราอย่าไปเปรียบเทียบกับคนอื่นหรืออย่าเปรียบเทียบกับสังคม culture หรือเพื่อนข้างบ้านนะครับต้องเปรียบเทียบกับตัวเราเองว่าเราพอใจหรือไม่พอใจครับผู้หญิงหลายคนอาจจะคิดว่าการไม่มีอารมณ์ทางเพศเป็นเรื่องปกติอันเนี้ยมันปกติหรือเปล่าครับถ้าอยู่คนเดียวไม่เป็นไรนะครับถ้าอยู่กับคู่แล้วคู่เข้าใจสื่อสารโอเคไม่เป็นไรเช่นกันแต่ถ้าอยู่กับคู่แล้วมันไม่สอดคล้องกันอันนี้เกิดปัญหาแล้วนะครับทำให้เกิดคนนึงต้องการคนนึงไม่ต้องการสุดท้ายก็เริ่มทะเลาะกันเริ่มมีปัญหากันนะครับสุดท้ายอาจจะปัญหามากไปกว่านี้ก็ได้นะเรื่องของบุคคลอื่นก็ยังมีปัญหาได้อีกแล้วอย่างแบบสาเหตุที่เขาไม่มีอารมณ์ทางเพศมันเกิดขึ้นได้ไงครับอาจารย์พูดจะดูวิชาการนิดนึงเนาะแต่ว่าขอพูดจริงๆว่ามันมี4มิติอันนี้เน้นนิดนึงนะเพราะว่าจริงๆเนี่ยเมื่อใครมาสักคนที่มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นหญิงชายก็เถอะแม้กระทั่ง ED ก็เถอะเราไม่ได้ดูแลเรื่องหลอดเลือดอย่างเดียวช็อคเวฟอย่างเดียวอย่างเงี้ยพี่ว่าก็ไม่ดีนะครับต้องดูแล4มิติทั้ง1ปัญหาจากทางร่างกายทางจิตใจ
ทางสังคมความเชื่อและทางความสัมพันธ์นึกสภาพว่าถ้าอย่างผู้หญิงคนหนึ่งถ้าดูร่างกายอย่างเดียวเน้นฮอร์โมนให้ฮอร์โมนต่างๆอาจจะไม่ตรงประเด็นนะแต่แน่เสพทางกายก็มีนะเช่นผู้หญิงอาจจะเกิดวัยทองนะครับขาดอารมณ์ขาดปัญหาเรื่องความสนใจต่างๆนะครับหรือโรครุมเร้าบางอย่างก็มีอย่างเงี้ยนะครับสองคือทางใจนะบางคนก็เครียดเนาะเครียดเรื่องงานหรือวิตกกังวลใจหรือปัญหาเรื่องโรคเศร้าต่างๆก็เป็นได้นะครับทีนี้สังคมความเชื่อนี่อิมโฟเรนซ์ไทยมากเลยนะดูเหมือนเป็นปัญหาที่พูดเหมือนลอยๆ culture เรื่อง sex education แต่เด็กเนี่ยที่พูดมารู้สึกว่าเรื่องเซ็กไม่ควรพูดเรื่องเซ็กควรอยู่ใต้สะดือควรปิดเอาไว้แต่สุดท้ายเนี่ยเลยไม่กล้าสื่อสารกับแฟนนะครับสุดท้ายพอมีปัญหาบางอย่างก็ไม่กล้าบอกกันนะครับเรื่องนี้มีผลมากและสุดท้ายความสัมพันธ์บางทีอาจจะแค่เล็กๆน้อยๆก็ได้นะเช่นพอมีอะไรบางอย่างนะเช่นมีอะไรกันสุดท้ายอีกฝ่ายหนึ่งต่อว่าบางอย่างเช่นทำไมล่ะทำไมเธอไม่เหมือนคนเก่าทำไมเธอนอนเฉยๆล่ะคำว่าทำไมห้ามพูดเลยนะทำไมเนี่ยไม่ได้เลยนะแล้วสุดท้ายครั้งเนี้ยมีผลต่อความรู้สึกของเรานี่เรียกว่าปัญหาความสัมพันธ์เพราะฉะนั้นมันมีหลากหลายสาเหตุถูกไหมครับเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอาจจะต้องมานั่งหาว่าปัญหาของเขาจริงๆแล้วมันเกิดจากอะไรใช่แล้วอาจารย์เคยเจอเคสอย่างเช่นแบบเกิดอุบัติเหตุตอนที่มีเพศสัมพันธ์ไหมครับอย่างเช่นอวัยวะเพศของผู้ชายหักหรือว่าแบบคนที่ทำ oral sex การใช้ปากแล้วแบบใส่เหล็กดัดฟันแล้วไปเกี่ยวอะไรเงี้ยอาจารย์เคยเจอเคสพวกนี้ไหมเจอเยอะแยะมากมายเยอะๆ ต้องตอบแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เจอมากไปกว่านี้เพราะเราดูแลตรงนี้นะครับแต่จริงๆจะบอกว่าเมื่อสักครู่จะพูดใหญ่ๆคือเรื่องของประโยชน์เพศสัมพันธ์ไงอันนี้ก็มาลงเรื่องของปัญหาหรือโทษของเพศสัมพันธ์อย่างนี้เป็นต้นนะครับหลักๆที่เรารู้กันนั้น1ตั้งครรภ์ไม่พึงประสงค์ถ้าต้องการพึงประสงค์นี่คือประโยชน์นะถูกไหม2คือเรื่องโรคติดต่อต่างๆ3คือแบบนี้นะครับเรื่องการบาดเจ็บต่างๆที่เกิดขึ้นได้นะครับก็เจอหลายๆอย่างแหละแบบนี้นะครับหรืออุปกรณ์บางอย่างอยู่แล้วเอาไม่ออกอะไรเงี้ยนะครับก็เจอเรื่อยๆนะมันมีเคสที่พี่อาจจะอยากพูดแต่ว่าเน้นว่าเป็นอุทาหรณ์คือให้ทุกคนรู้ท่านเองนะครับแต่ว่าไม่ได้เอาเรื่องของใครมาพูดให้ฟังเนาะครับก็อย่างเช่นที่เจอมาหนักๆสุดคือปลาไหลเข้าไปอยู่ข้างในช่องคลอดของผู้หญิงปลาเป็นหรือปลาตายครับอาจารย์ปลาเป็นเลยล่ะเพราะก็ใช้ปลาเป็นเลยในการเพราะมันดีนะมันสั่นไงก็คือมันเคลื่อนไหวอ่ะมันทำให้สั่นก็คล้ายๆไวเบรเตอร์ไงไม่ต้องไปซื้อถูกไหมครับเสร็จแล้วก็มันเลยกัดตรงปากมดลูกแล้วก็ข้างๆปากมดลูกเลือดเลยตกก็เลยมาหาเรานะครับแล้วอย่างนี้อาจารย์ช่วยยังไงอ่ะแล้วก็เอาออกแต่ปัญหาคือพอมีแผลใช่ไหมก็ต้องมีการเย็บแผลอย่างเงี้ยนะครับหรือพวกขวดเบียร์พวกในเรื่องของแตงกวาอย่างเงี้ยทางทวารหนักก็จะเจอบ่อยนะครับจริงๆแล้วส่วนหนึ่งที่พี่อยากพูดคือว่าจริงๆเนี่ยเราไม่อยากให้สังคมประณามหรือตีตานะหลักคือถ้ามาพบแพทย์เนี่ยมีการลงข่าวแล้วเวลาเขาลงกันตามโซเชียลมีเดียก็จะลงในเชิงแบบเห็นไหมแปลกประหลาดอย่างเงี้ยจริงๆมันสิ่งที่เป็นได้ตรงกันข้ามถ้าเราเข้าใจและเห็นใจอ่ะเขาจะได้กล้ามาหาหมอเกิดมีปัญหาและกล้ามาหาหมอทันหรือปรึกษาก่อนนะครับยกตัวอย่างเช่นอยากใช้แตงกวานะครับทำยังไงถ้าเกิดมีทอยคือเซ็กซ์ทอยอ่ะเมืองไทยเราผิดกฎหมายอยู่มันจะเห็นว่าเหมือนดิวโดอ่ะมันจะมีตัวค้ำอยู่ยังไงมันก็ไม่หลุดเข้าไปถูกไหมครับหรือถ้าเกิดว่าเป็นแตงกวาถ้าเข้าช่องคลอดผู้หญิงอ่ะมันก็จะไม่หลุดเข้าไปเพราะว่ามันจะมีตัวปากมดลูกกั้นอยู่แต่ของทวารหนักเนี่ยมันอาจจะหลุดยิ่งพอหลุดเข้าไปปุ๊บเนี่ยปัญหาคือหูรูดทวารหนักมันขมิบด้วยเอาออกเองไม่ได้ไงแพทย์ต้องหาทางเอาออกให้นะครับแล้วก็ต้องมีเทคนิคด้วยยกตัวอย่างเช่นถ้าใช้แตงกวาเนี่ยเราแนะนำเอาถุงยางอนามัยมาใส่ก่อนแล้วสามารถที่จะเอาอะไรมาล้างถุงยางต่อได้คืออย่างน้อยถ้าเข้าไปมันมีตัวดึงออกแบบนี้นะครับแล้วอุปกรณ์เนี่ยมีความสำคัญที่เราต้องพยายามถ้าอยากใช้ของที่บ้านต้อง modify ให้ดีขึ้นดึงออกมาได้อะไรประมาณนั้นนะครับแต่ว่าอย่าใช้สิ่งมีชีวิตใช่ไหมครับกลัวอันนี้คือกลัวบาปหรือเปล่าสงสารเขานะอาจจะเป็นอันตรายได้และอย่างหนึ่งเรื่องของโรคต่างๆที่เกิดขึ้นจากสิ่งมีชีวิตต่างๆก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับแล้วอย่างเช่นคนที่มีเพศสัมพันธ์แล้วแบบอวัยวะเพศชายมันบาดเจ็บมันหักอันนี้มันเกิดจากท่าไหนยังไงครับอาจารย์ที่พบบ่อยในคู่ชายหญิงนะครับก็จะเป็นท่า woman above ก็คือเรื่องของหญิงอยู่บนชายนอนอยู่นะครับใน woman above เนี่ยนะครับก็จะมีชื่อเรียกหลักเรียกว่า cowgirl ถ้าเป็นชื่อทั่วไปนะก็เหมือนกับหญิงขี่ม้านะอย่างเงี้ยนะครับถ้าหญิงมองหน้าหันหน้าไปหาชายกับหญิงหันหลังให้ชายเนี่ยแต่งกันด้วยนะเพราะว่าหญิงหันหลังให้ชายเราเรียกว่า reverse cowgirl เนี่ยอันเนี้ยพบบ่อยสุดหลักการคือมองไม่เห็นไงทำให้ไม่รู้ใช่ไหมครับและอย่างหนึ่งขึ้นกับการขึ้นลงด้วยถ้าขึ้นสุดลงสุดเยอะๆอ่ะหรือหลุดมาก่อนเนี่ยแล้วค่อยลงเนี่ยโอกาสหักเยอะมันจะดังเปาะจริงๆนะมันถึงเรียกว่าหักไงหรือว่า fracture ไงจริงๆอ่ะตัวน้องชายอ่ะไม่ใช่กระดูกมันหักได้น้องชายคือเวลาเป็นเนื้อเยื่ออ่อนมันจะไม่หักแต่พอแข็งเนี่ยมันหักแล้วมันดังโป๊ะเหมือนกันเลยครับถ้าเรียกตรงอย่างดังเปาะอย่างเงี้ยต้องเสียงแบบเนี้ยครับจะดังแบบนี้เลยเสียงคลาสสิกของการหักครับแต่เวลาหักเนี่ยเราไม่ได้เข้าเฟือกนะครับเราต้องเย็บครับ
เย็บใช่ครับต้องเย็บสิ่งที่มันฉีกขาดออกไปเนี่ยกลับคืนมาครับก็คือว่าฝ่ายชายน่าจะรู้ตัวแหละว่ามันจะเป็นเสียงอย่างนี้เมื่อกี้ที่บอกแล้วก็ต้องไปโรงพยาบาลเพื่อไปเย็บมันใช่ครับจะเจ็บอย่างมากนะครับแล้วก็เห็นการบวมอย่างมากเลยแล้วก็เป็นการผิดรูปไปของน้องชายนะครับอย่างเมื่อกี้ที่เราพูดมาอาจจะเป็นเรื่องของรสนิยมถูกไหมครับอาจารย์อย่างเช่นการใช้สิ่งต่างๆอย่างเงี้ยแล้วรสนิยมแบบไหนรสนิยมทางเพศแบบไหนที่เราเรียกว่ามันเป็นเรื่องปกติหรือแบบไหนที่เราเรียกว่ามันแปลกเกินไปแล้วต้องไปพบแพทย์อะครับ BDSM เนี่ยถ้าเปรียบง่ายๆคือเหมือนกับโซ่แทรกกุญแจมือนะครับจริงๆอ่ะแต่ละคำอ่ะมันมีความหมายหลายอย่างนะครับมองแล้วเหมือนกับว่าจริงๆถ้าเกิด4ตัวอักษรเนี่ย BDSM เนี่ยเท่ากับ6อย่างเลยมารวมกันนะครับก็หลักๆคือการใช้โซ่การใช้แส้นะฮะการผูกมัดหรือว่าการลงโทษอย่างเงี้ยนะครับหรือการ restrain นะครับหรือว่าในเรื่องของการเล่นบทบาทต่างๆเช่นมีความ dominance เป็นการ submissive เป็นนายเป็นบ่าวเป็นทาสอย่างเงี้ยนะครับเป็นต้นนะครับก็เป็นสิ่งที่พบได้ปกตินะครับแต่ว่าถ้ามีการเกินเลยต่างๆอันนี้อาจจะมีปัญหาได้บ้าง fetish เนี่ยพี่แปลว่าคลั่งไคล้นะคลั่งไคล้เหมือนคลั่งไคล้ในวัตถุต่างๆคลั่งไคล้ในอาหารเอาอาหารมาเพลย์กับร่างกายคลั่งไคล้ในผมในรองเท้าถุงเท้ากลิ่นเท้าอย่างเงี้ยนะครับหรือคลั่งไคล้ในส่วนของร่างกายซึ่งไม่ใช่อวัยวะเพศเพราะเวลามีเพศสัมพันธ์เราจะมีอะไรกับอวัยวะเพศถูกไหมครับอันนี้เป็นส่วนอื่นเช่นกับเท้ากับรักแร้ที่พบบ่อยของร่างกายคือกับเท้าอย่างเงี้ยนะครับเรื่องกลิ่นเรื่องของการใช้เท้านะครับส่วนคิงคิงแปลว่าหงิกงอถูกไหมครับคิงกี้เพลย์คือมีอะไรที่มันดูบิซาร์หงิกงอเล็กน้อยนะครับแต่ทั้งหมดเนี่ยถ้ามีปรัชญาที่ถูกต้องนะครับเน้นที่ความปลอดภัยการมีสติอย่างเงี้ยนะครับและมีการคอนเซนชวลนะหรือมีการยินยอมกันทั้งสองฝ่ายอันเนี้ยก็จบไม่มีอะไรแต่ถ้าเกิดมีปัญหาสิ่งเหล่านี้เช่น1ไม่ยินยอมอยู่ด้วยกัน2คนคนนึงต้องการแบบนั้นคนนึงไม่ต้องการแล้วไปจับเขามัดและลงโทษเขาอันนี้ก็ไม่ได้แล้วถูกไหมครับอันนี้ก็คือผิดละก็จะกลายเป็น abuse แทนละหรือถ้าทำเกินเลยนะครับแล้วเกิดปัญหาเช่นการบาดเจ็บต่างๆหรือที่มีผลกระทบครับเช่นมีผลต่อจิตใจนะเช่นเราทำให้รู้สึกเกลียดตัวเองที่มาหาพี่บ่อยนะคือจริงเขารู้ว่าปกติแต่เขาทำแล้วรู้สึกเขาไม่สบายใจเขาสูญเสียเอสติมรู้สึกไม่ชอบและรังเกียจตัวเองว่าทำไมฉันถึงชอบแบบนี้อย่างเงี้ยก็เป็นผลกระทบเช่นเดียวกันหรือทำแล้วรู้สึกว่าเราย้ำคิดและย้ำทำเฉพาะตรงนั้นไม่สามารถมีวานิลาเซ็กซ์หรือว่าเซ็กซ์แบบคอนเวนชั่นแนลทั่วไปได้นะครับหรือเราทำแล้วรู้สึกว่าเศร้าใจกังวลใจอันเนี้ยพบแพทย์ได้เลยครับก็คือการทำอะไรที่แบบอาจจะเป็นการชอบแต่เรารู้สึกผิดทีหลังหรือรู้สึกแบบว่าทำไมมันแย่กับเราถูกไหมครับอันนี้อาจจะต้องแบบไปปรึกษาดูใช่ครับว่าการที่เราทำแบบเนี้ยมันโอเคหรือไม่โอเคเพราะเกิดจากอะไรใช่ครับนะให้สังเกตตัวเองแล้วกันนะครับว่าถ้าชอบสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับให้ประเมินว่าพึงพอใจไหมนะครับถ้าทำแล้วมีความสุขทุกคนมีเรื่องของสตินะครับเซฟเซนคอนเซนชวลเซฟคือปลอดภัยเซนคือมีสติคอนเซนชวลก็คือเรื่องของการยินยอมระหว่างทั้งสองฝ่ายนะครับ SSC คือฟิโลโซฟีหลักๆของกลุ่มนี้เลยถ้ามีแบบนี้ครับไม่มีอะไรครับนะเป็นรสนิยมที่มีความหลากหลายมากมายในสังคมไทยในปัจจุบันนี้เหมือนการเป็นการเล่นเกมยินยอมกันซึ่งกันและกันพูดง่ายๆใช่แล้วถ้าเกิดทำอย่างมีสุขภาพนะเรียกว่า healthy practice นะเราพบว่าเรื่องของจิตใจดีขึ้นแล้วนะมีการวิจัยนะครับในคนที่ practice แบบเนี้ยเป็น practitioner เนี่ยเรื่องของซึมเศร้าแบบโรคซึมเศร้าเลยลดน้อยลงนะวิตกกังวลใจลดน้อยลงเรื่อง trust หรือ intimacy ระหว่างคู่ดีนะครับ long term relationship ดีเพราะว่าเขาต้อง trust ไงเช่นถ้าเขามัดกันถ้าอีกคนนึงไม่ปล่อย เขาไม่มีข้าวกินเขาตายนะถูกไหมขาดน้ำอีกคนนึงต้องปล่อยแสดงว่าเขาต้อง trust เรื่องความไว้วางใจแล้วอันนี้มีผลละนะครับและอีกอย่างหนึ่งที่พี่จะบอกว่ามีการวิจัยว่าพบน้อยในกลุ่มนี้ด้วยคือเรื่องของยาเสพติดนะครับหลายคนที่เรื่องของเคมเซ็กซ์เนี่ยจะไม่ค่อย involve ในกลุ่มแบบนี้เพราะว่าเขามีความสุขในการ practice แล้วเขาเพลย์กันเป็นชั่วโมงนะครับเขาก็มีความสุขใจแล้วมันหลั่งฮอร์โมนออกมามากมายเลยทั้งเอนโดรฟินทั้งออกซิโตซินโดพามีนต่างๆทำให้มีความสุขใจแล้วนะครับและถ้าเป็นรสนิยมอีกแบบหนึ่งเหรอครับอย่างเช่นการมีเพศสัมพันธ์แบบหมู่นะครับการมีเพศสัมพันธ์แบบรุนแรงหรือว่าการมีเพศสัมพันธ์แบบบ่อยของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันถูกไหมครับแต่บ่อยแบบไหนที่เราเลิกว่ามันเริ่มผิดปกติครับโอเคท่านั้นเนี่ยก็ต้องใช้คอนเซปต์เดิมได้เลยมา involve ได้เลยเช่นมีผลกระทบไหมถ้าแบบหมู่นะครับแล้วไม่ผลกระทบแต่อาจจะผลคนละแบบไงเช่นถ้าแบบหมู่เราพาคู่ไปและผลกระทบที่คู่ไม่ยินยอมเลยเกิดเรื่องของ jealousy การหึงหวงเกิดปัญหาครอบครัวนี่คือกระทบแต่ทั้งคู่ยินยอมแล้วไปหมู่แล้วมีความสุขนะหรือกระทบใช่ครับจบเลยหรือกระทบเรื่องอื่นเช่นแบบหมู่แล้วไม่ป้องกันใช่ไหมเพราะถ้าแบบหมู่โอกาสเรื่องของโรคติดต่อจะมากขึ้นถ้าไม่ป้องกันเกิดติดโรคก็เกิดผลกระทบได้นั้นเน้นที่ผลกระทบแต่ผลกระทบอาจจะคนละแบบกันนะครับคำว่ารุนแรงที่ถามเมื่อสักครู่นะครับต้องคลาริฟายว่าคืออะไรถ้าบางคนคิดว่ารุนแรงคือซาดิส
ก็จัดอยู่ใน BDSM อันนี้คือเข้าใจผิดนะซาดิสติกไม่ต้องรุนแรงเสมอไปถึงแม้ว่าจะมีการทำให้เกิดการเจ็บปวดทางกายทางใจเขาอาจจะไม่เกี่ยวกับความรุนแรงฉะนั้นต้องเข้าใจให้ถูกต้องขึ้นนะครับแต่ถ้ารุนแรงคืออาจจะ practice ธรรมดาเลยแบบวานิลาเซ็กคือเหมือนทั่วไปแต่มีการตบตีแบบรู้สึกว่ามีการข่มเหงกันจริงๆไม่ต้องทางกายก็ได้นะทางอารมณ์ก็ได้นะคือคนหนึ่งในคู่โดมิเนตคนหนึ่งอันนี้เรียกว่า violence และคือรุนแรงอันนี้มีปัญหาแน่ๆก็ต้องปรึกษาครับถือว่าเป็นเรื่องของ couple violence ครับคือความรุนแรงในครอบครัวหรือความรุนแรงในชีวิตคู่นะครับและสุดท้ายว่าบ่อยเยอะเกินเนี่ยต้องมา clarify ความหมายเหมือนกันนะครับหลายคนจะคิดถึงว่า addiction คือติดเนี่ยทางเวชศาสตร์ทางเพศของพี่เนี่ยเราไม่เอาที่ความถี่นะพี่ยกตัวอย่างเนี่ยนะครับเช่นวัยรุ่นเนี่ยมีทุกวันวันหนึ่ง 2-3 ครั้งมีได้แต่เรียนได้ทำงานได้ทุกอย่างเหมือนปกติจิตใจโอเคนะครับตรงข้ามอายุมากขึ้นน้อยลงบางคนบอกว่าเดือนละครั้งแต่พอใจก็ไม่ถือว่าห่างเกินไปฉะนั้นเนี่ยมีน้อยมีมากแต่ถ้ารู้สึกว่ามันมีผลกระทบนะครับอันเนี้ยก็ถือว่าเข้าข่ายมีปัญหาได้เช่นบางคนมีต้องมีทุกวันไม่ได้เลยมีทุกวันแล้วรู้สึกว่าหรือมีวันหลายครั้งแล้วรู้สึกว่ามีความสุขไม่มีแล้วมีความทุกข์อันนี้อาจจะเป็น addiction จริงนะครับมีบางคนอาจจะไม่เข้าใจคิดว่า case addiction เนี่ยจะต้องเป็นคนไม่ดีหลักการอย่างหนึ่งนะของเราเนี่ยเราเรียกว่าการเปิดใจและไม่ตัดสินก็คือเราต้องมีว่า open minded แล้วก็ non judgmental เช่นเขาติดเซ็กส์อย่า judge ว่าเขาเป็นคนไม่ดีนะไม่เกี่ยวเพราะเคสที่มาปรึกษาพี่สุดท้ายติดเซ็กแต่จริงๆสุดท้ายคือเป็นเพราะเขาเศร้าจริงๆแม่พามาเพราะเขามีปัญหาที่โรงเรียนเพราะว่าเขาเป็นน้องผู้หญิงนะครับมีอะไรกับน้องผู้ชายที่ห้องน้ำและไปห้องน้ำคนละเพศกันครูรู้ครูเห็นครูบอกแม่ว่าให้รีบพามาหาหมอเพราะถ้ามีอีกครั้ง2 ครั้งเนี่ยต้องออกจากโรงเรียนแม่คิดว่าตัวนั้นก็บอกว่าลูกเป็นคนไม่ดีจริงๆลูกติดเซ็กจริงเพราะทุกครั้งที่มีเซ็กกับเพื่อนชายนะเขามีความสุขและลืมความทุกข์จากที่บ้านสุดท้ายทุกข์คือจากที่บ้านและปัญหาทุกข์คือความเศร้าซึ่งเกิดจากที่บ้านต้องแก้ที่ความเศร้าจากคนที่พามานั่นเองฉะนั้นจริงๆเนี่ยเราต้องไม่ตัดสินนะว่าเขาเป็นคนไม่ดีแล้วต้องค่อยๆขุดคุยแล้วจะหาว่าตกลงเนี่ยเขาเป็นปัญหาอะไรครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นเรามีเซ็กส์บ่อยหรือว่า วันละ 2-3 ครั้งจริงๆเนี่ยถ้ามันไม่ได้กระทบต่อชีวิตของคุณไม่ได้กระทบต่อเรื่องของการเงินการงานครอบครัวของคุณก็เป็นเรื่องปกติถูกไหมครับที่ทุกคนสามารถ practice ได้ที่สามารถทำได้คราวนี้งานวิจัยครับเขาบอกว่าสถิติในคนไทยเนี่ยมีขนาดอวัยวะเพศชายอยู่ที่ 3.7 นิ้ว ไอ้ขนาดเนี่ยมันสำคัญมากขนาดไหนครับในเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์ครับพี่จะพูดเสมอว่ามันไม่สำคัญมันสำคัญเรื่องของทักษะลีลาความรักความเข้าใจกันและการสื่อสารกันเช่นขนาดไม่ใหญ่มากสื่อสารให้ดีกระตุ้นให้ตรงจุดมันก็ได้แล้วนะครับถ้าทางการแพทย์เลยเนี่ยนะฮะขนาดเล็กมีผลต่อการสอดใส่คือถ้าเล็กกว่ากล่องไม่ขีดตอนนี้แทบจะไม่เห็นไม่ขีดแล้วบอกไม่ได้ว่ากี่นิ้วถูกไหม โดยที่ไปประมาณสัก2 นิ้วครึ่งนะครับก็ถือว่าเล็กที่เรียกว่าไมโครพีนิสที่ทำการผ่าตัดทางการแพทย์ได้เช่นขยายขนาดต่างๆแต่ถ้า3.7 นิ้วเนี่ยอันนี้ไม่ถือว่าเล็กขนาดนั้นนะครับแต่บังเอิญเหมือนสถิติโลกไงนะครับมีผลเชื่อไหมครับผลที่เกิดขึ้นเนี่ยมีผลในเรื่องของ esteem คือความไม่มั่นใจแล้วไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรเชื่อไหมครับปัจจุบันนี้เกิดจากเรื่องของ pornography ก็คือหนังเรื่องสื่อแต่ว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้นะสื่อเป็นสิ่งที่ดีนะเราก็เล่นกับสื่อโป๊เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งทุกคนก็ดูนะครับจริงๆทางการแพทย์ถือว่าดีด้วยเช่นกระตุ้นความรู้สึกทางเพศเราได้ปลดปล่อยกับตัวเองนะครับและเรามองว่าเป็นสื่อการเรียนรู้ด้วยนะครับตอนเรียนเราก็สอนเรื่องนี้ถูกไหมครับแล้วก็เป็นสื่อการรักษาด้วยเช่นบางทีเนี่ยทางผู้รับบริการนะต้องเอาเนี่ยไปดูแล้วก็ศึกษาแล้วก็แก้ไขปัญหาตัวเองได้ด้วยฉะนั้นมันดีแน่ๆแต่บางคนก็ดูแล้วก็มาเปรียบเทียบไงนะสมัยก่อนเราไม่เคยทำหน้าปัจจุบันเราก็ทำหน้าเพราะเราอยากได้หน้าตาดีเหมือนดาราอันนี้เหมือนกันปัจจุบันพอดูสื่อปุ๊บเราก็มองเห็นทำไมต้องหุ่นดีนะหรือว่าของผู้หญิงก็ต้องดูดีแบบนี้สิของผู้ชายต้องขนาดนี้สิทำให้เกิดการสูญเสียเรื่องของ esteem ก็คือการรู้คุณค่าในตัวเองขาดความมั่นใจอันนี้มีผลต่อเซ็กก่อนหน้านี้อาจารย์ได้พูดเรื่องของปัญหาสุขภาพทางเพศที่พบได้บ่อยก็คือเรื่องของ ED ถูกไหมครับการไม่แข็งตัวของผู้ชายนั่นเองซึ่งบางครั้งเนี่ยเราพบว่าผู้ชายเวลาควรจะแข็งไม่แข็งเป็นเพราะอะไรแล้วไม่แข็งแบบไหนควรไปหาหมอครับ
หลักการคือถ้าเริ่มรู้สึกสัมผัสว่าไม่เหมือนเดิมถึงแม้จะเป็นนิดเดียวก็เถอะยังไม่ขนาดต้องไม่แข็งมากเนี่ยพบหมอได้แล้วนะจริงๆพี่จะมองว่าในเรื่องของเวชศาสตร์ทางเพศเนี่ยเหมือนกับ sexual concern แค่ concern ก็ปรึกษาแพทย์แล้วไม่ต้องขนาด problem หรือว่า disorder คือไม่ต้องขนาดมีปัญหานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแค่นิดเดียวก็ปรึกษาได้จริงๆมีการวิจัยด้วยนะครับที่ส่งเสริมตรงนี้ยกตัวอย่างเช่นนะครับเราเพราะว่าเรามีคำเรียกว่า erection hardness score หรือว่าคะแนนการแข็งตัวนะฮะอย่างเช่นแต่ก่อนเนี่ยเคย4 เต็ม 4หมายความว่าเช่นแข็งสอดใส่ได้จนเสร็จแล้วลงมาแข็งสอดใส่ได้แต่ว่าเริ่มไม่ค่อยเสร็จนะครับเช่นเหี่ยวก่อนเสร็จเนี่ยเรียกว่า3 เต็ม 4การวิจัยเพราะว่าสกอร์ลดลงแค่นิดเดียวจาก4เป็น3เนี่ยก็พบว่ามีผลต่อเรื่องของสุขภาพเพศเรื่องของครอบครัวแล้วนะครับความพึงพอใจลดลงอย่างมากแบบ significant หรือว่ามีนัยสำคัญทางสถิติเลยหมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ต้องรอให้ลดลงเหลือ2เหลือ1เหลือ0เลยขนาดนั้นเลยนะครับฉะนั้นแค่มีปัญหาเล็กน้อยปรึกษาหมอเถอะหมอช่วยดูแลได้แล้วจากการที่ปัญหามันไม่แข็งครับส่วนมากมันเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้างครับเรามักจะตัดที่อายุครับถ้าน้อยกว่า40 ปีเนี่ยมักจะเกิดจากทางใจเกิน40เกิดจากทางกายแต่ไม่เสมอไปนะเช่นถ้าอายุน้อยเป็นโรคเรื้อรังก็อาจจะเป็นจากทางกายได้หรือถ้าอายุมากแล้วมากังวลใจตอนหลังก็อาจจะเป็นจากทางใจได้นะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นแนวทางให้เราช่วยกันคิดว่าน้อยกว่านั้นเนี่ยน้อย40น่าจะเป็นจากทางใจมากกว่าเกิน40เป็นจากทางกายนะครับไปหาสาเหตุละกันว่าอายุด้วยแล้วก็ไปหาสาเหตุว่าสุขภาพของคุณมีปัญหาอะไรหรือเปล่าแล้วเราก็ไปดูว่ามันเป็นปัจจัยหนึ่งหรือเปล่าที่ทำให้น้องชายของคุณไม่ยอมแข็งตัววิธีการรักษาน้องชายที่ไม่แข็งตัวเนี่ยที่ผิดและถูกมีอะไรบ้างครับอันนี้แนะนำเลยอันนี้ด้วยความจริงใจนะไม่ใช่แนะนำแบบเพื่อต้องการให้มาหาหมอนะแนะนำด้วยความจริงใจว่าอาจจะอันตรายนะครับเช่นยาบางตัวเนี่ยแม้ทั้งอาหารเสริมบางอย่างเนี่ยตอนที่ผลิตออกมาผ่านอย.เนี่ยอาหารเสริมแต่พอทำจริงผสมเนี่ยนะครับพอผสมปุ๊บก็เลยการแข็งดีเอาจริงไปว่าถ้ากลุ่มอาหารเสริมเช่นกลุ่มสมุนไพรเนี่ยกินแล้วไม่มีทางแข็งได้ทันทีต้องเป็นเดือนเป็นปีอย่างเงี้ยสุดท้ายมีปัญหาเรื่องอื่นหรือเปล่าก็ไม่รู้เช่นจะโดนเรื่องตับหรือเปล่าก็ไม่รู้ถ้าแข็งเลยแล้วมาผสมซึ่งสุดท้ายเนี่ยไม่รู้ว่าเรามีข้อห้ามหรือเปล่านะครับและจริงๆอาจจะไม่ตรงสาเหตุแม้กระทั่งว่าจู่ๆไปช็อกเวฟเลยหรือไปนู่นนี่นั่นโน่นเลยฉีดนู่นฉีดนี่นะครับอาจจะไม่ตรงฉะนั้นค้นหาสาเหตุเถอะเพราะถ้าเป็นทางใจอะทำแทบแย่ก็อาจจะยังไม่ได้ผลดีถ้าไม่มาวิเคราะห์เรื่องใจหรือมาแก้ไขเรื่องปัญหาทางใจนะครับส่วนเรื่องทางกายเหมือนกันครับก็ไม่ใช่แค่เรื่องของปัญหาอย่างเดียวอาจจะกับฮอร์โมนก็ได้บางคนไปฉีดอย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับบางคนไปจากหลอดเลือดแก้หลอดเลือดอย่างเดียวก็ไม่ได้อีกบางคนก็เป็นจากเรื่องของกล้ามเนื้อตรงบริเวณนั้นอีกนั้นปัจจัยทางกายก็มีหลายๆอย่างที่ซ่อนเร้นอยู่นั้นก็ต้องหาให้ตรงจุดนะครับแล้วก็แก้ไขไปพร้อมๆกันครับก็คืออย่าไปซื้ออะไรมั่วๆอะไรอย่างเงี้ยละกันนะโอ้ใช่นี่อันตรายมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นลองมาหาสาเหตุดีกว่าใช่ครับคุณจะได้แก้ไขให้ถูกจุดจะได้แข็งปึงปังได้เหมือนเดิมใช่ครับสำหรับคราวนี้ผู้ชายแล้วเรามาดูมุมมองของผู้หญิงบ้างผู้หญิงบางคนเนี่ยเหมือนอยากมีเพศสัมพันธ์แต่ร่างกายมันปฏิเสธน้องสาวล็อกเข้าไม่ได้เป็นเพราะอะไรครับแล้วเราจะปลดล็อกมันยังไงได้ครับเราเรียกปัญหาการเจ็บและการสอดสายยากนะครับถ้าสมัยก่อนเราโทษใจนะใจเลยคือโฟเบียคือกลัวนะครับก็เลยโทษตัวนั้นเป็นหลักๆนะครับปัจจุบันไม่ใช่แล้วครับปัจจุบันคือทั้งกายทั้งใจถ้าสมัยก่อนเราเนี่ยว่าถ้าเจออย่างเงี้ยกลัวแน่ๆเลยต้องเจอจิตแพทย์อย่างเงี้ยจริงๆไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับปัจจุบันเนี่ยเราต้องเจอเวชศาสตร์ทางเพศเพราะว่าเราดูกายใจไงหลักๆคือ1ใจก็กลัวจริงแต่สุดท้ายเนี่ยกายก็กล้ามเนื้อก็เกร็งจริงถ้าเราตรวจภายในเนี่ยก็จะเกร็งนะครับบางทีกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานมีการโหดรัดตัวมากเกินไปและสุดท้ายก็เจ็บจริงถ้าพยายามสอดใส่ก็เจ็บถ้าพยายามสอดใส่มากขึ้นอีกเจ็บมากขึ้นก็ยิ่งกลัวใช่ไหมครับกลัวเสร็จปุ๊บกล้ามเนื้อก็เกร็งมากขึ้นนั่นเรื่องเจ็บเรื่องกลัวนะครับแล้วก็เรื่องของกล้ามเนื้อต่างมาผสมกันทำให้เราเรียกชื่อใหม่ว่าปัญหาการเจ็บและการสอดใส่ยากนะครับจริงๆเนี่ยไม่น่ากลัวเพราะว่าสมัยก่อนคำว่าน้องสาวล็อกเนาะฟังดูน่ากลัวเลยจริงๆมันล็อกจริงนะพอสอดใส่ล็อกจริงพอมาแก้ตรงนี้ปุ๊บมันจะมีวิธีแก้ให้นะครับแล้วเนี่ยสาเหตุทางใจนะเชื่อไหมครับว่าบ้านเราเนี่ยเกิดจากอะไรเรื่องใจแน่ๆคือเรากังวลนะครับน้องสาวเลยล็อกแต่ส่วนหนึ่งที่มีผลต่อความกังวลก็คือเรื่องของสังคมความเชื่อนะเรื่อง sex education เช่นตัวหลักนะพี่จะมาสมมติพี่ตรวจทุกวันเนี่ยเจอมีปัญหาล็อกทุกวันนะครับและพี่พยายามซักประวัติเกิดจากอะไรเนี่ย 80% ของคนไทยจะเกิดจากตรงนี้เลยครับเรื่องของเพศศึกษาเช่นพ่อแม่บอกว่าไม่ควรเป็นเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรทำให้ไม่รู้ว่าอันควรคืออะไรรอจนแต่งงานไม่มีประสบการณ์มาก่อนพอแต่งงานที่ว่าเรายินยอมแล้วพอยินยอมปุ๊บบอกว่าตรงร่างกายตัวน้องสาวไม่ยินยอมไงทำให้มีการปิดมันอยู่ตรง subconscious หรือจิตใต้สำนึกนะครับทำให้เกิดการล็อกเกิดขึ้นเสมอนะครับแล้วเราต้องมาแก้ตรงจิตใต้สำนึกตรงนั้นเพราะฉะนั้นบางคนล็อกเขาอาจจะไม่รู้ตัวถูกไหมครับอาจารย์เกรงอัตโนมัติเลยใช่เขาคิดว่าเขายอมแล้วนี่ถูกไหมครับแล้วบังเอิญไปเจอวงจรเพิ่มอีกนะเช่นพอมีปัญหาปุ๊บเนี่ยฝ่ายชายก็พยายามสอดใส่
ไม่ได้เอานิ้วหน่อยนิ้วก็ไม่ได้เอากระชาติหน่อยน้องชายก็ไม่ได้ก็มีการว่ากันทำไมล่ะที่พี่เจอมาน่าสงสารมากนะบอกว่าทำไมล่ะนายบอกว่าแต่งแล้วจะยอมทำไมถึงไม่ยอมเจออะไรครับเจอเบลมอีกเรื่องเบลมก็ไปผลวงจรอีกใช่ไหมครับทำให้ไม่กล้ายิ่งกลัวยิ่งโกรธยิ่งเกิดวงจรที่บ่ายเบี่ยงดีกว่าคือไปคิดว่าร่างกายเขาไม่ยอมให้โทษผู้หญิงถูกไหมโทษผู้หญิงจริงๆทุกคนนะครับถ้าฟังอยู่ไม่ต้องโทษตัวเองเลยนะครับเราพบอย่างน้อย 10% ของหญิงทั่วโลกที่มีปัญหาการล็อกแปลว่า10คนเจอ1 100คนเจอ10คือไม่น้อยเลยไม่ใช่เป็นคนเดียวในโลกฟังแล้วสบายใจได้เลยสามารถพบหมอและดูแลได้เลยครับครับนอกจากที่แบบคนที่มีภาวะน้องสาวล็อกเนี้ยครับการคุยเปิดใจถูกไหมครับหรือการฝึกถูกไหมครับมันมีวิธีอันล็อกไหมครับเปิดมันนะครับอาจารย์ทางการแพทย์มันไม่ได้คืนนี้จำเป็นต้องใช้แล้วเปิดได้ไหมครับถ้าเป็นเคสน้องสาวล็อกแบบจริงๆจังๆเหมือนที่เราคุยกันเมื่อสักครู่เนี่ยอันนี้ต้องพบแพทย์ต้องค่อยๆเปิดแบบเราเรียกว่า systematic desensitization ค่อยๆมีการ desens คือค่อยๆฝึกการคุ้นเคยอย่างเป็นระบบนะครับเป็นระบบจริงๆนะเช่นค่อยๆลดกลัวเพิ่มความกล้าเพิ่มความสบายใจเพิ่มความคุ้นเคยเพิ่มความเป็นเจ้าของอวัยวะของตัวเองอย่างเงี้ยทุกอย่างหมดเลยต้องใช้เวลาหรืออุปกรณ์ขยายกล้ามเนื้อทีละหน่อยอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่ถ้าที่หมอจิมมี่ถามเมื่อสักครู่ถ้าเป็นเคสไม่ใช่แบบนั้นแค่อาจประสบการณ์ครั้งแรกๆนะครับแล้วยังล็อกอยู่ยังเข้าไม่ค่อยได้อันนี้พอเปิดใจได้แบบอันล็อกด้วยพาร์ทเนอร์ได้เช่นแฟนค่อยๆพูดคุยการฝึกการปลอบประโลมค่อยๆลองทีละนิดทีละหน่อยนะครับแล้วผ่อนคลายนะครับอาจจะเปิดได้เองอันล็อกได้เองนะครับการสื่อสารการพูดคุยและการเปิดใจนะช่วยได้เพราะฉะนั้น foreplay ก็เป็นอะไรที่สำคัญมากมากเลยและเป็นอันที่คนไทยขาดอันนี้สำคัญเลยนะครับอันนี้การวิจัยนะไม่ได้พี่พูดเองนะคือมีการวิจัยว่าคนที่ขาดคือกลุ่มเอเชียเช่นเอเชียอาคาเดย์ของเรานี่แหละก็ขาดเยอะเลยเช่นอินคลูดไทยใช่คือปุ๊บใส่เลยกลัวบางคนก็กลัวเหี่ยวก่อนหรือบางคนอยากจะรีบเสร็จเพราะว่าฝ่ายชายจะเป็นแบบนี้จริงๆสำคัญมากนะครับการอารมณ์ดีจริงๆสำหรับสมมติทั้งสองคนมีเพศสัมพันธ์กันได้แต่ทุกครั้งเนี่ยพอมีเพศสัมพันธ์แล้วเกิดอาการเจ็บเนี่ยถือว่ามันเป็นเรื่องปกติหรือเปล่าที่อาจจะขนาดของผู้ชายหรือการแบบรุนแรงหรือเปล่าหรือบางครั้งเจ็บแบบไหนที่มันเริ่มผิดปกติอะครับถ้าเป็นจากขนาดนะเป็นลักษณะที่บอกว่ารู้สึกใหญ่เกินไปจะรู้สึกเลยว่าทำไมตัวนี้ใหญ่เกินไปหรืออาจจะเคยมาก่อนแล้วไม่เจ็บแล้วมาเจ็บกับคนนี้อย่างเงี้ยนะครับอาจจะเกี่ยวกับขนาดได้เราจะรู้สึกสัมผัสได้ตัวเองจริงๆเนี่ยผู้ที่มีปัญหาจะเฉพาะรู้จากตัวเองได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการเจ็บมีหลายปัญหาอีกนะบางครั้งเรานึกขึ้นว่าการเจ็บช่องคลอดเนี่ยอาจจะเป็นแค่เรื่องแผลบางอย่างที่เจ็บโรคอักเสบบางอย่างที่เจ็บเงี้ยนะครับจริงๆมันมีเพราะหลายๆอย่างที่บางทีไม่รู้นะครับบางทีมันซ่อนอยู่ใต้ผิวหนังก็ได้นะหนึ่งอย่างเช่นว่ามันมีอันนึงเรียกว่าเป็นเวสติบูโลไดเนียอันนี้ชื่อยากนิดนึงแต่ว่าปัญหาคืออย่างนี้ไม่มีชื่อไทยนะมันจะแปลว่ามีการเจ็บของปากช่องคลอดโดยที่ไม่มีพยาธิสภาพหรือแผลใดๆนะครับมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าแต่เมื่อแตะเมื่อสัมผัสนะครับหรือเมื่อถูกสอดใส่จะเจ็บแบบมหาศาลเช่นเหมือนมีดบาดไฟไหม้น้ำร้อนลวกนะครับหรือถ้าถูกสอดใส่จริงๆจะเหมือนกับระเบิดไปทีโดน1ครั้งมีการเจ็บ7 วันกินยาแก้ปวดแบบรุนแรงเนี่ย7 วันเลยนะครับหรือบางคนมีสมมติว่าใช้ผ้าอนามัยอย่างเงี้ยนะครับโดนเข้าไปปุ๊บก็เจ็บได้ใช้ผ้าอนามัยเท่านั้นเลยก็เจ็บได้อย่างบางคนเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆก็ปรึกษาแพทย์ได้นะครับแล้วก็ตรวจนิดนึงว่าเกิดจากอะไรนะครับถ้าเกิดจากทักษะเกิดจากขนาดอย่างเงี้ยอันนี้เราจะได้แค่นำทักษะได้ว่าท่าไหนดีหรือว่าขนาดทำยังไงดีอย่างเงี้ยนะครับผ่อนคลายยังไงให้ขนาดมันเกิด proportion หรือว่ามีความเหมาะสมกันอย่างนี้เป็นต้นนะครับโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเริ่มรู้สึกว่าผิดปกตินะครับเนาะเจ็บที่มันไม่ใช่เหมือนเดิมนะครับอาจจะเป็นการติดเชื้อหรือเปล่านะครับหรือการที่เกิดปัญหาต่างๆก็ลองไปปรึกษาแพทย์แหละดีที่สุดไม่ใช่ทนอย่าทนเดี๋ยวมันก็เกิดวงจรอีกไงทนปุ๊บเจ็บปุ๊บสุดท้ายก็สอดใส่ยากไม่กล้าเกิดความกลัวเกิดมีปัญหากันอีกและพี่กลัวอย่างเดียวคือกลัววงจรมันจะหนักขึ้นกลายเป็นวงจรความสัมพันธ์ไงคือพอหลีกเลี่ยงปุ๊บอีกคนหนึ่งต่อว่ากันเริ่มทะเลาะกันในครอบครัวทีนี้เนี่ยเวลามาแก้ไขมันต้องแก้เลเยอร์แรกก่อนก็คือเรื่องของความสัมพันธ์ก่อนแล้วมันจะซับซ้อนและยากขึ้นครับคราวนี้เรื่องอีกอันนึงก็คือเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์ทางด้านประตูหลังนั่นเองนะครับอาจารย์คือบางคนอาจจะมีรสนิยมแบบนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นชายหญิงแล้วแต่เนี่ยการที่เราสอดใส่ทางด้านประตูหลังเนี่ยมันจะไปทำลายเรื่องของหูรูดของเราหรือเปล่าหรือไปทำให้ลำไส้ของเราแย่มากกว่าเดิมจริงไหมครับหลายคนกลัวเรื่องของการขมิบไม่ได้ไม่ดีเท่าเดิมนะครับกรณีนี้จะเกิดขึ้นกรณีถ้าเกิดมีปัญหาจริงๆคือบาดเจ็บเช่นใช้อะไรใหญ่ๆแล้วบาดเจ็บแบบเจ็บมากๆนะฮะแล้วมีเลือดออกเนี่ยอันนี้คือในแง่ของการหายของแผลเนี่ยอาจจะเกิดเช่นพังผืด
ใช่ไหมครับแล้วเกิดการหดรัดตัวได้ไม่ดีเหมือนเดิมแต่ถ้าเกิดเป็นการขยายดีๆนะครับผ่อนคลายดีๆใช้เจลลดดีๆเนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็ต้องระวังเรื่องของโรคติดต่อต่างๆเช่นการป้องกันซะ barrier method การใส่ถุงต่างๆเนี่ยช่วยได้ฉะนั้นนะครับหลักการคือทำได้และทำถูกต้องปลอดภัยไม่เกิดปัญหานะครับแต่ชอบมากเลยที่หมอจิมมี่พูดบอกว่าไม่ใช่เฉพาะชายนะเพราะเนี่ยเรากังวลคิดว่าเป็นเรื่องของชายต้องมีประตูหลังจริงๆแล้วเนี่ยชายหญิงหญิงแล้วก็หญิงชายมีได้หมดชายหญิงคือชายสอดใส่ประตูหลังหญิงหญิงคือหญิงสอดใส่ประตูหลังกันเองส่วนหญิงชายก็มีไงคือหญิงสอดใส่ชายนะครับเช่นใช้นิ้วหรือใช้พวก strap on ดิวโดต่างๆเป็นอุปกรณ์นะครับจริงๆแล้วพบได้เรื่อยๆนะที่มันมีการวิจัยกันนะครับชายสอดใส่หญิงนะครับในอเมริกาพบถึง 15% และหญิงสอดใส่ชายถึง 7% เลยทีเดียวจริงถือว่าเยอะมากแต่ในเมืองไทยอ่ะพบไม่ถึง 2% เพราะมองว่าเป็นเรื่องผิดปกตินะมาปรึกษาพี่แค่ง่ายเลยนะครับบอกว่าแฟนขอสอดใส่ประตูหลังของหนูคือของผู้หญิงเนี่ยแฟนเป็นเกย์หรือเปล่าคะจริงๆไม่เกี่ยวถูกไหมครับเป็นเรื่องของรสนิยมหรือความชอบเรื่องของรูทหรือว่าเรื่องของช่องทางนะครับเป็นเกย์หรือเปล่าต้องมองเรื่องของความชอบของเพศใดนี่เขาชอบเพศหญิงนะไม่ได้เกี่ยวอะไรถูกไหมครับอันนี้เป็นความเข้าใจผิดเฉยๆจริงๆเมื่อกี้ตอนก่อนที่มาเจออาจารย์ผมเห็นในโซเชียลมีเดียเลยมีคนตั้งคำถามเยอะมากว่าคู่เนี่ยชายหญิงแต่ผู้ชายเนี่ยชอบสอดใส่ประตูหลังของผู้หญิงมากกว่าทางช่องปกติผู้ชายถือว่าผิดปกติหรือเปล่าได้คำตอบทันทีว่าไม่ผิดปกติและมีการวิจัยว่าผู้ชายหลายคนชอบมากกว่าเพราะมีการฟิตกว่าอันนี้พี่เน้นเสมอนะอันนี้ไม่ได้พูดเชียร์ในกลุ่มชายรักชายที่มีประตูหลังนะเพราะการวิจัยเขาทำใน heterosexual men คือชายรักต่างเพศหรือว่าชายรักหญิงนะครับเปรียบเทียบกันระหว่างชายรักหญิงมีเฉพาะกับหญิงทางประตูหน้ากับประตูหลังและมีการทำวิจัยเป็นแบบสอบถามปรากฏว่าเขาบอกจริงๆว่าประตูหลังฟิตกว่าฉะนั้นเราไม่ได้พูดด้วยความ bias นะครับแล้วเป็นส่วนนี้เขาอาจจะชอบได้ครับเป็นรสนิยมที่ดีนะครับและบางทีเป็นทางออกในบางอย่างด้วยนะในบางคู่ที่เขาโอเคกับประตูหลังเพราะไม่สามารถเข้าประตูหน้าได้หรือมีบางอย่างที่เป็นข้อห้ามจริงๆไม่ใช่ภาวะน้องสาวล็อกนะอาจจะห้ามจากอย่างอื่นก็ได้ครับอย่างเช่นว่ามีปัญหาบางอย่างที่ช่องคลอดที่ต้องห้ามจริงๆแล้วก็มีประตูหลังแทนอย่างนี้เป็นต้นครับเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องปกติใช่ครับปกติอย่างมากๆเลยครับก่อนหน้านี้เราพูดถึงเรื่องของการถึงจุดสุดยอดคราวนี้ผู้หญิงมีจุดสุดยอดข้างหลายที่หลายสปอตเลยถูกไหมครับถ้าคู่ชีวิตของเราอยากให้แฟนของเราคู่ชีวิตเนี่ยมีความสุขมากขึ้นถึงรู้สึกแบบออร์แกซึมจุดเสียวต่างๆเนี่ยอาจารย์มีคำแนะนำในการใช้นิ้วที่ไปถึงจุดสุดยอดของเขายังไงบ้างครับโอเคดีเลยครับที่ถามเรื่องของนิ้วเพราะจริงๆแล้วคือจริงๆผู้หญิงถึงจุดค่อนข้างยากนะแล้วเพราะว่าจริงๆเนี่ยสมมติผู้หญิง100 คนเนี่ย1 ใน 3ของผู้หญิงอาจจะไม่ถึงเลยนะครับและ2 ใน 3ของผู้หญิงที่เคยถึงจุดสุดยอดเนี่ย 25% เท่านั้นที่ถึงจุดสุดยอดจากการสอดใส่ฉะนั้นเนี่ยที่เหลือจะถึงจากการใช้นิ้วใช้ลิ้นหรือว่า sex toys ฉะนั้นการใช้นิ้วถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญเลยแต่จริงๆเนี่ยฝ่ายชายทำให้ได้เลยหรือคู่หญิงก็ทำให้ได้เลยหรือทำตัวเองได้เพราะนั้นเป็นคำถามที่ดีมากนะครับคือการใช้นิ้วเป็นสิ่งที่ดีสุดเลยของผู้หญิงครับทีนี้อยากรู้ว่าทำยังไงเหรออยากรู้เลยก็ต้องมีอุปกรณ์นะสิโชคดีนะพี่พกมาพอดีเลยเนี่ยโดยบังเอิญนี่คือไม่ได้ตั้งใจเลยเพราะของเราสดจริงๆไม่ได้เตรียมกันแม้แต่นิดเดียวนะครับเป็นโมเดลฝ่ายหญิงนะครับมาดูตรงนี้นะครับอันนี้เหมือนกับคนที่ยืนอยู่นะครับก็เห็นว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัวช่องคลอดนะครับเพราะอันนี้คือมดลูกนะครับและมีปากมดลูกอยู่ตรงนี้นะครับและนี่ปากช่องคลอดนี่กระเพาะปัสสาวะนะครับอันนี้คือตัวท่อปัสสาวะตัวเนี้ยคือรูท่อปัสสาวะที่ข้างๆจะมีตัว U spot อยู่คือตรงนี้นี่คือทวารหนักนะครับอันนี้ก็คือเป็นรูทวารหนักคือกล้ามเนื้อหูรูทอยู่บริเวณนี้นะครับซึ่งตรงนี้จะเห็นว่ามันมีกล้ามเนื้ออยู่ล้อมรอบหมดเลยทั้งตรงทวารหนักแล้วก็ทั้งตรงช่องคลอดเวลาที่บอกว่าน้องสาวล็อกคือล็อกตัวนี้ครับมันจึงเข้าไม่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดใช้นิ้วนะครับกรณีถ้าเกิดนอนอยู่นะครับก็จะเป็นท่านี้เป็นท่านอนถูกไหมครับซึ่งจะเห็นว่าการใช้นิ้วตัวหลักๆเนี่ยก็คือในเรื่องของการทำตรง CUV complex นะครับตัวนี้อาจจะมองไม่เห็นนักว่าเป็นจะมีตัว C คือ clitoris อยู่แต่แน่คือมีตัว U อยู่ตรงนี้นะครับคือตัวรูท่อปัสสาวะด้านข้างนะครับจะมีตัว U spot อยู่2ข้างนะครับแล้วนี่คือช่องคลอดนะฮะปากช่องคลอดส่วนหน้าคือตรงนี้นะครับเพราะนั้นบริเวณกว้างๆตรงนี้นะครับบริเวณที่เราจะมีการกระตุ้นนะครับหลายคนถ้ากระตุ้นข้างนอกโดยการใช้นิ้วนะทักษะมีหลายแบบเลยครับจะเป็น2นิ้วนี้หรือ2นิ้วนี้นะครับ
ครับก็ได้นะครับแต่ละคนแต่จริงๆตัวหลักการคือการกระตุ้นเนี่ยควรต้องมีการกระตุ้นที่เช่น U spot ก่อนคือข้างๆของรูท่อปัสสาวะตรงนี้ก่อนนะครับจะกระตุ้นได้ดีเลยและทำให้ผู้หญิงจะชอบคำว่าชอบแปลว่าเขาจะค่อนข้างมีการคล้อยตามเรื่องของอารมณ์ร่วมน้ำหล่อลื่นจะออกจากต่อมเรียกว่าต่อมบาทูลินส์เนี่ยจะออกมาค่อนข้างเยอะและคลิตอริสที่อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับมันก็จะมีการแข็งตัวและม่วงมาปกคลุมนะครับเพราะถ้ากระตุ้นคลิตอริสโดยตรงตอนแรกบางทีจะเจ็บหลายคนบอกเจ็บแต่ถ้าเกิดว่าแข็งตัวพอมีหมวกคลิตอริสปกคลุมนะครับจะไม่เจ็บและเปลี่ยนเป็นความรู้สึกมีความสุขและกระตุ้นอย่างต่อเนื่องเป็นบริเวณกว้างๆมีความสุขเสียวที่ดีและมีโอกาสที่จะเสร็จขึ้นมาได้นะครับการกระตุ้นที่ดีนะครับการกระตุ้นเป็นบริเวณกว้างๆนะอาจจะเป็นกรณีที่เรียกว่าเป็น humping effect ก็คือเป็นการบดขยี้นะบดขยี้นะแต่ทีนี้เนี่ยจุดอื่นถ้าอยากจะให้ดูจากโมเดลนี้คือ G spot นะครับเนี่ยเป็นช่องคลอดเห็นไหมครับอันนี้คือช่องคลอดส่วนหลังนี่คือส่วนหน้านะครับส่วนหน้าบริเวณนี้นะครับนะตรงระหว่างท่อปัสสาวะกับช่องคลอดนะครับส่วนหน้าบริเวณทั้งหมดนี่ครับจะเห็นบริเวณนี้จะเป็นบริเวณที่เรียกว่า G spot นะครับฉะนั้นถ้าเราใช้นิ้วสอดเข้าทางช่องคลอดแบบนี้นะครับแบบนี้แล้วพุ่งมาทางด้านหน้าแบบนี้นะครับเวลาของจริงต้องสอดลึกหน่อยนะครับอาจจะเป็น2นิ้วได้เลยคือนิ้วชี้นิ้วกลางก็ได้นะครับสอดสักประมาณทำไมใช้2นิ้วนี้ปกติเนี่ยหลายคนผู้ชายชอบนิ้วอย่างนี้ครับกระตุ้นบริเวณ CV complex แต่ถ้าเกิดเข้าลึกเข้าลึกยากนะครับถ้า2นิ้วนี้โอกาสเข้าลึกมากกว่านะครับพอเข้าลึกเพราะว่าจริงๆการทำ G spot เนี่ยต้องลึกประมาณ 1-2 นิ้วของนิ้วแม่บรรทัดนะครับแล้วต้องหักมาพอสมควรเพราะจะอยู่ลึกพอสมควรหักประมาณนี้เลยนะครับกระตุ้นไปเรื่อยๆด้วยจังหวะที่เหมาะสมจะมีความรู้สึกหนึ่งของฝ่ายหญิงรู้สึกเหมือนปวดปัสสาวะจังเลยพอเริ่มปวดเนี่ยยิ่งต่อเขาจะเสร็จนะครับแบบทั้งตัวเลยนะครับแล้วเพราะว่าจะมีน้ำออกมาครับก็คือจะเป็นน้ำจากต่อมเรียกว่าสกินแกลนตรงนี้นะครับข้างๆดูท่อปัสสาวะออกมาเหมือนน้ำนมนะแล้วก็จะมีน้ำปัสสาวะออกมาบ้างนะครับฉะนั้นน้ำสันข้างหลังของผู้หญิงจะคนละแบบนะช่วงแรกนะจากต่อมที่ว่าบาทูลินส์เนี่ยอยู่ข้างๆด้านล่างหน่อยเนี่ยจะเป็นเมือกก็คือเป็นมูกใสๆซึ่งภาษาแพทย์เรียกว่าเมือกคือมิวคัสนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเสร็จจากตรงคลิตอริสเนี่ยจะไม่มีน้ำถ้าเสร็จจาก G spot อย่างที่ว่าเนี่ยจะเป็นน้ำจากต่อมเรียกว่าสกินจะเป็นเหมือนนมประมาณสัก 1-2 ซีซีบางครั้งผสมพร้อมกับน้ำปัสสาวะนะจะปริมาณเยอะบางทีพุ่งเป็นแก้วน้ำได้เลยนะแล้วความรู้สึกจะดีมากสำหรับผู้หญิงที่เขาเคยเสร็จตรงนี้แล้วเขาชอบตรงนี้ได้นะครับบางครั้งถ้าเราบอกว่ามีทางทวารหนักเห็นไหมครับแล้วเข้าทางนี้ได้เนี่ยในบางท่าเช่นท่าด็อกกี้สไตล์เนี่ยถ้าพุ่งมาทางด้านหน้าหน่อยเนี่ยบางทีก็อาจจะมีโอกาสที่จะโดนตรง G spot ได้พอสมควรนะครับหรือโดนสปอตอื่นๆได้เช่นตรงนี้ครับเราเรียกว่า O spot ก็คือบริเวณที่เป็นปากมดลูกได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่ถ้าเกิดเข้าทางช่องคลอดแบบปกติเนี่ยนะครับบางคนเนี่ยถ้าปกติมักจะเข้าตรงนี้ครับบริเวณที่เรียกว่า posterior fornix คือส่วนหลังของมดลูกเพราะบริเวณที่ลึกสุดเห็นไหมครับตรงนี้ลึกกว่าด้านนี้นะครับนี่คือปากมดลูกแต่บางทีถ้าเกิดเข้ามาทางด้านหน้าหน่อยอาจจะกระตุ้นบริเวณนี้ได้ตรงนี้เรียกว่า A spot นะครับหรือว่า anterior fornix นะครับคือปากมดลูกอยู่ด้านหน้าปลายสุดด้านหน้านะครับของช่องคลอดอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับตรงเนี้ยเพราะว่าตอบสนองได้ดีและเร็วเพราะเส้นประสาทที่อยู่ด้านหน้าผนังหน้าของมดลูกจะโยงใยหมดเลยครับทั้งตรง V ที่ตอนแรกถูกไหมครับตรง G spot และตรง A spot นะครับเป็นเส้นประสาทที่เรียกว่า Cobalt plexus โยงใยทำให้การกระตุ้นดีมากเพราะว่าจะตอบสนองเร็วและบางทีตัวมดลูกมีการขมิบตัวตอนเสร็จและปากมดลูกมีการขมิบตัวด้วยบางครั้งตั้งครรภ์เนี่ยอาจจะง่ายขึ้นเพราะถ้าเกิดต้องการตั้งครรภ์เนี่ยนะครับตอนที่เสร็จแล้วเนี่ยตัวมดลูกจะยกขึ้นมาข้างบนนะครับด้านหลังจะเกิดกระเปาะนะครับเป็น pouch เอาไว้รองรับตัวอสุจินะครับแล้วพอมดลูกยกขึ้นด้านบนเนี่ยปากมดลูกก็จะมีการจุ่มเข้าไปที่ตรงตัวน้ำอสุจิและขณะที่มดลูกมีการหดบีบตัวเนี่ยก็มีการซักชั่นนะหรือว่าเหมือนกับเป็นสุญญากาศดูดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับโอกาสที่เอาจิขึ้นไปก็จะเร็วขึ้นฉะนั้นโอกาสการตั้งครรภ์ก็มากขึ้นในเคสที่ต้องการมีลูกด้วยอย่างนี้เป็นต้นครับโอ้โหเห็นภาพชัดมากเลยครับอาจารย์โอเคโอ้โหวันนี้ได้ข้อมูลจากอาจารย์เยอะมากจริงๆนะครับตั้งแต่เรื่องของเพศสภาพต่างๆนะครับเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์ที่ดีเรื่องของสุขภาพทางเพศที่เราเจอได้บ่อยปัญหาต่างๆนะครับเนาะสุดท้ายแล้วเนี่ยอาจารย์อยากฝากอะไรกับทางที่บ้านครับเรื่องของการมีเพศสำคัญหรือว่าถ้าต้องการเจอแพทย์ทางด้านนี้จริงๆเนี่ยควรไปเจอที่ไหนครับ
อยากให้คุณผู้ชมทุกคนเปิดใจนะครับว่าเรื่องเพศเป็นเรื่องพูดได้หรือปรึกษาแพทย์ได้นะครับเหมือนที่เราคุยกันธรรมดาจริงๆคือเรื่องเพศพูดได้ยิ่งพูดยิ่งสุขภาพเพศดีนะครับการปรึกษาแพทย์เป็นสิ่งที่สามารถทำได้เลยแค่กังวลใจก็ปรึกษาแพทย์ได้แล้วนะครับก็ขอบคุณอาจารย์มากนะครับวันนี้ที่มาที่รายการของเรานะครับแล้วก็เราได้ความรู้มากเกี่ยวกับเรื่องของเพศสัมพันธ์ครับและนี่คือรายการ Doctor's Talk Podcast ที่หมอและผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพมาพูดคุยประเด็นเรื่องสุขภาพต่างๆถ้าชอบคอนเทนต์แนวนี้ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้หมอด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ